ปรบมือและขอร้องดังๆนะคะต้อนรับ The Ultimate Crown Ambassador from Germany Mr. Eva and Dr. Peter Mueller. Dear friends, เพื่อนๆ คะ we are so excited to be back with you here in Bangkok. เราตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาเจอพวกเราที่กรุงเทพนี่ And we only have the very best memories about Bangkok. เรามีความทรงจำที่ดีมากๆเกี่ยวกับกรุงเทพ A lot of people always ask us, especially in Amway staff, why do Peter and Eva always go back to Bangkok? มีคนถามเรามากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแล้วก็โดยเฉพาะสตาฟของแอมเวย์ว่าทำไมปีเตอร์อีวากลับมากรุงเทพบ่อยๆ We don't even have a business in Thailand. เราเนี่ยไม่มีธุรกิจของเราอยู่ในเมืองไทยเลย And for some people it is very difficult to understand why we go. สำหรับบางคนแล้วมันเรื่องเป็นการเข้าใจยากมากที่เราทำไมถึงมาที่นี่ It's because we love Thai people. เป็นเพราะเรารักคนไทยที่นี่แหละ And to us, we always feel at home here. เรารู้สึกว่าเราเหมือนกลับมาที่บ้านค่ะ The only thing we're really missing today และวันนี้สิ่งเดียวที่เรารู้สึกขาดและคิดถึงมากๆ is Bonsili ก็คือคุณบุญสิริ And I know she has asked everybody to give me a big hug. ก็คุณบุญสิริเนี่ยบอกโทรหาดาวไลน์ที่ MBC บอกช่วยกอดคุณอีวาให้หน่อย And I talked to her this morning. แล้วก็เช้านี้ได้โทรหาคุณบุญสิริ She's in Vancouver. อยู่ที่แวนคูเวอร์ We are here. เราอยู่ที่นี่ And she said, Bonsili, I miss you. ก็บอกบุญสิริคิดถึงเธอจังเลย It is first time we're here in Thailand and she's not here. ก็เป็นครั้งแรกที่เราอยู่เมืองไทยและเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ But I understand why she's at the moment in Vancouver. แต่ฉันก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องอยู่ที่แวนคูเวอร์ขณะนี้ But I'm sure when she comes back, she is going to be bigger and stronger than ever. เชื่อว่าเมื่อเธอกลับมาเมืองไทยก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เติบโตยิ่งขึ้น But let me use the opportunity to thank so many of you. ขอใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณหลายๆคนค่ะ For all you have done for us in the past years. ที่พวกท่านได้ช่วยเหลือเราตั้งหลายๆเรื่องในหลายๆปีนี้ I will never forget the 2 top 4 meetings we had here in Bangkok. ฉันไม่เคยลืมงานท็อป4 2 ครั้งที่จัดที่นี่2 ปีที่กรุงเทพ And I never forget all the hard work all of you have been doing to make it possible. ไม่เคยลืมงานหนักที่พวกท่านทำเพื่อทำงานเหล่านั้นให้สำเร็จ And the next top 4 meeting is going to be in LA. และงานท็อป4คราวหน้าจะอยู่ที่ลอสแอนเจลิส And it's right after the diamonds leave Las Vegas. มันเกิดขึ้นหลังจากที่ระดับเพชรเฉลิมฉลองที่ลาสเวกัสเสร็จ The last night for the diamonds is on Thursday. ในงานกาล่าไนท์เนี่ยในวันพฤหัส On Friday, all the diamonds have to leave the hotels. ในวันศุกร์เนี่ยทุกไดมอนด์จะต้องเดินทางออกจากโรงแรม And I think we're all moving down to LA. เราเชื่อว่าทุกคนจะไปที่ LA Because on Friday night is gala dinner เพราะ for top 4 in LA. เพราะว่าในคืนวันศุกร์นั้นก็จะเป็นงานกาล่าไนท์ที่ท็อป4ที่ LA. And the place we picked at top 4 in the gala night is in Anaheim, the convention center, right next to Disney. ก็สถานที่จัดงานท็อป4ในการกาล่าไนท์เนี่ยก็อยู่ที่เมืองอนาไฮม์ซึ่งอยู่ติดกับดิสนีย์แลนด์ So what is going to happen there? และมันจะเกิดอะไรขึ้นที่นั่น If you go with us to top 4, you can go at the same time to Nutrilite. และเมื่อท่านไปที่ท็อป4งวดนี้ก็จะต้องมีโอกาสได้ไปนิทิไลท์ The factory is very close to there. ที่โรงงานนิทิไลท์ด้วยก็อยู่ใกล้ๆ The farm is not far away. และฟาร์มก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินไป But you still can go to top 4 and then you can go to Disney. และบางคนคุณก็ไปที่ท็อป4และเด็กๆก็ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ And you can go as well to Las Vegas if you want to. และคุณอยากจะไปที่ลาสเวกัสก็ไปได้ด้วย And as you have the best leaders here anyway, และคุณก็มีงาน leadership ที่ดีที่สุด they will organize everything for you. ก็จะมีการจัดสรร organize ให้ So all you have to do is contact Mr. Sack. สิ่งที่คุณต้องการทำก็คือติดต่อคุณศักดิ์แล้วเดี๋ยวจัดให้ And I know you couldn't get a better organizer than them. และทุกอย่างก็จัด organize ได้ So I'm looking forward to meet many of you in Los Angeles. และคาดหวังจะเจอพวกเราเยอะๆเลยที่ลอสแอนเจลิสค่ะ And many of you will be very upset that you only got tickets for today.
และหลายๆคนก็อาจจะหัวเสียที่ได้ตั๋วไม่มากพอสำหรับวันนี้ And now I know many people couldn't get a ticket for today. และคนที่ไม่ได้รับตั๋วในวันนี้เนี่ย But Mr. Sack is very good. แต่คุณศักดิ์นี่ดี He produces CDs and DVDs เขาจะผลิต VCD กับ DVD ขึ้นมา from today. สำหรับงานวันนี้ And if you need them and get them, ถ้าคุณต้องการ all is to ask Mr. Sack. ก็แค่โทรหาคุณศักดิ์ But now I think a lot of you want to know how to build your business even better and bigger. แต่พวกเราในที่นี้อยากจะรู้ว่าจะสร้างธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ But you know you're already pretty good. Yes. You're already very good. แต่หลายๆคนในที่นี้ก็ทำได้ดีมากแล้ว Because Thailand is one of the very few countries in the world which is more than 20 years old. ก็เมืองไทยเนี่ยนะเป็นไม่กี่ประเทศนะที่มีธุรกิจเนี่ยนานถึง20 ปี And you still have constant growth. แล้วก็ยังมีการเติบโตที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ You know the growth of your country is amazing. คุณรู้ไหมการเติบโตของแอมเวย์เมืองไทยเนี่ยน่าทึ่งมาก But I know why you have this big growth. ๆแต่คุณก็คงอยากจะรู้ First of all, the company staff is very good here. ปัจจัยสำคัญก็คือสตาฟของแอมเวย์ที่นี่ดีมาก I have known Mr. Preacher now nearly 20 years. ๆฉันเนี่ยรู้จักกับคุณปรีชามาก็เกือบ20 ปีนี่แล้ว And I wish we could have Mr. Preacher in every country, Amway country in the world. ก็อยากจะมีคุณปรีชาแบบนี้ทุกๆที่ประเทศที่มีแอมเวย์เลย He's been always extremely supporting. เขาเนี่ยให้การซัพพอร์ตที่ดีมาก And I look at all the Amway facilities here. They are fantastic. ๆ และเคยเห็นสำนักงานของแอมเวย์ช็อปต่างๆสวยมาก But the nicest company, the nicest building, the best Amway staff would be nothing ๆไม่ว่าจะสถานที่สวยงามยังไงพนักงานดีแค่ไหนก็ตาม if it wouldn't be your leaders. จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่เป็นเพราะความเป็นผู้นำของพวกท่านในที่นี้ You have the very best leaders in the world. พวกท่านที่นี่มีผู้นำที่ยิ่งใหญ่มาก So your diamonds are wonderful. ๆ คนที่เป็นระดับเพชรทั้งหลายเนี่ยแจ๋วมาก Sak and Munziri are wonderful. ๆ คุณศักดิ์และคุณบุญสิรินี่ก็สุดยอด And you can only learn from them. และคุณสามารถเรียนรู้จากผู้นำของท่านได้ And I know together we will make this business bigger and stronger ever. และฉันรู้ว่าถ้าเราร่วมมือกันเราจะสร้างธุรกิจนี้ยิ่งใหญ่โตและยิ่งแข็งแกร่ง And now I think I don't want to take too much time. ฉันไม่อยากใช้เวลามาก And let's start the evening today with my husband, Dr. Peter Mueller. ขอเริ่มเย็นวันนี้ด้วยสามีของดิฉันกับคุณปีเตอร์มูลเลอร์เมคเคส Good evening together. สายันสวัสดิ์ทุกท่านครับ This is just one part of a very interesting trip we had during the last weeks. นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราในช่วงหลายๆสัปดาห์นี้นะครับ We have been last week in Vietnam, สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ที่เวียดนาม a very new country in the Amway world. เป็นประเทศใหม่สำหรับธุรกิจแอมเวย์ And from here we are going to Russia, และจากเมืองไทยเราก็จะไปที่รัสเซีย which is another pretty new country in the Amway world. และก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เปิดแอมเวย์ได้ไม่นาน And it's great to be in between, just here together with friends. และก็โชคดีมากๆที่ช่วงระหว่างสองประเทศนี้ก็อยู่ที่เมืองไทยกับเพื่อนๆที่นี่เอง You see, Eva and me are now 32 years in the business. อีวาและผมอยู่ในธุรกิจนี้มา32 ปีแล้วนะครับ So nearly half of our life we spent in this business. ประมาณครึ่งชีวิตของเรานะครับอยู่ในธุรกิจนี้แหละ And when we started this business in 1976, we were not the first ones in Germany. ตอนที่เราเริ่มธุรกิจในปี1976เนี่ยนะครับเราไม่ใช่คนแรกๆในประเทศเยอรมนีที่ทำธุรกิจแอมเวย์นะ That's a big misunderstanding sometimes that people think if I am the first, I'll become the greatest. มันเกิดความผิดพลาดที่หลายคนเกิดขึ้นมากเลยก็ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนเริ่มตอนแรกๆเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่ When we signed our application in Western Germany at that time, there have already been 824 distributors before us. ก่อนที่เราจะเซ็นชื่อสมัครนะครับมีคนสมัครก่อนหน้าเราในเยอรมันนะครับ824 คน Amway Germany had opened its affiliate
more than half a year before we entered. และแอมเวย์เปิดที่เยอรมันเนี่ยครับประมาณครึ่งปีแล้วก่อนที่เราจะเซ็นใบสมัคร There have been platinums, rubies even before us. ก็มีระดับแพลตินัมหรือระดับทัพทีมเนี่ยก่อนเราเซ็นใบสมัครซิด้วยซ้ำ Nevertheless, we managed somehow to become the first Crown Ambassador in Germany, although we were not the first ones. แต่ยังไงก็ตามเราก็สามารถสร้างธุรกิจจนเป็นระดับเพชรคนแรกถึงแม้เราไม่ใช่คนแรกที่สมัครก็ตามก็สำเร็จได้ And now Amway Germany is existing 33 years and there are still new qualifications, diamonds, more than diamonds, platinums in the anagram. ถึงแม้แอมเวย์เยอรมันเติบโตมาถึง33ปีแล้วก็ตามทุกวันนี้ก็ยังมีคนสำเร็จใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นแพลตินัมหรือระดับเพชรหรือสูงกว่านั้นเป็นคนใหม่ๆอีกก็ยังมี So you can become successful right now and right here. คุณสามารถประสบความสำเร็จเมื่อคุณเริ่มตอนนี้และที่นี่ก็ตาม I sometimes hear people saying, Peter and Eva, you did the right decision when you signed an application with Amway. หลายคนก็บอกว่าเนี่ยคุณปีเตอร์กับอีวาเนี่ยตัดสินใจถูกต้องอย่างมากเลยในการเซ็นใบสมัครแอมเวย์ตอนนั้น But for me it's now too late. แต่สำหรับฉันนี่มันช้าไปแล้ว It's never too late in this business to start working. มันไม่เคยสายเกินไปสำหรับธุรกิจนี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นลงมือทำ Everything depends only on your decision. ทุกอย่างเริ่มต้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ We have a downline Crown Ambassador in our organization in Germany which was 7 years in the business without qualifying 21%. 7 years 7 years. เราพบกับผู้นำระดับมงกุฎทูตในเยอรมันนะครับที่ตลอด7ปีเนี่ยครับไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยยังไม่ถึง 21% เลย The two came to every meeting. แล้วก็มาประชุมอยู่เรื่อย We have seen them for 7 years but they were not succeeding. ๆเราเห็นเขาไปมาในที่ประชุมอย่างเงี้ย7 ปีแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเลย But then after 7 years they came to a decision. They said we want to participate in leadership training seminar next year and we start working now. และเขาก็ตัดสินใจว่าเราอยากจะไปประชุมสัมมนาระดับชาติที่แต่ละประเทศมีเนี่ยนะและอยากจะได้ความสำเร็จระดับนั้นแล้วก็ลงมือทำ And in the course of 3-4 years they became Germany's 5th Crown Ambassador. และหลังจากนั้นอีก 3-4 ปีเขาก็เป็นระดับ Crown Ambassador คนที่5ของเยอรมันได้เลยครับ So it would be great when you come to a decision tonight. มันก็สำคัญมากๆถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจของคุณในค่ำคืนนี้ Tonight is the time for decisions. คืนนี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับการตัดสินใจ You see, there is a very famous song which is saying, "Tomorrow is far too late." มีเนื้อเพลงที่บอกว่าพรุ่งนี้ก็สายไปแล้ว Tonight is the time for decisions when you go home. คืนนี้แหละเป็นคืนที่จะต้องตัดสินใจเมื่อท่านกลับไปที่บ้านคืนนี้ And I'm sure you will make it. และผมมั่นใจว่าคุณจะสามารถทำได้ Now you see, when we started this business, we only wanted some additional money earned. ตอนที่เราเริ่มธุรกิจนี้เนี่ยเราต้องการแค่เงินเพิ่มอีกไม่มาก We thought about 500 marks, which is about $250 in addition every month. เราคาดหวังเพียงแค่อีก500มาร์กต่อเดือนเท่านั้นประมาณ250เหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง This money would have bought us some more freedom. และเงินจำนวนแค่นั้นจะช่วยให้เรามีอิสรภาพมากขึ้นกว่าเดิม We were dreaming of a house of our own. เรามีความฝันถึงอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง For we lived with our kids in a very small flat. และซึ่งตอนนั้นเราอยู่กับลูกเนี่ยครับอยู่ในห้องพักอาศัยในแฟลตเล็กๆไม่พื้นที่นิดเดียว And we thought about a group of perhaps 30 people around our place at the countryside. และขนาดของธุรกิจเราก็กะว่ามีคนประมาณแค่30คนมีกลุ่มธุรกิจแค่นี้เองก็หรูแล้ว That was not a big dream. นั่นไม่ใช่ฝันใหญ่เลยนะครับ But it was dream enough to make a decision. แต่มันก็ใหญ่พอที่ทำให้เราตัดสินใจ And when you reach the first goal, you go further with the next goal and the next goal and the next goal. But
it all starts with your decision. มันก็ทำให้เมื่อเราประสบความสำเร็จในเป้าหมายอันแรกแล้วเราก็จะขยับไปเป้าหมายถัดไปทุกอย่างจะเริ่มต้นที่คุณตัดสินใจ We never thought that we would become an international business. เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำธุรกิจเป็นระดับอินเตอร์ทั่วโลก You see, now 32 years later, every year at Christmas time we get a statement from Amway calculating our emerald bonus and calculating our diamond bonus of the past year. คุณคิดดูนะทุกๆในช่วงเวลาของคริสต์มาสนะเราจะได้สเตทเมนต์รายงานทางการเงินนะว่าธุรกิจของเรารายได้ของเราเนี่ยจะมาจากประเทศไหนบ้างเป็นรายได้ระดับโบนัสของระดับมรกตและระดับเพชร And I'm really looking forward to get the statement this year. และตอนนี้ผมก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นะสเตทเมนต์อันนี้จะมาสักที You see, this statement shows you all your volume in the different countries. ในสเตทเมนต์อันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าจะมียอดธุรกิจในแต่ละประเทศที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ And the statement shows you as well the different legs that are producing so and so much volumes in different countries. และแต่ในสเตทเมนต์อันนี้ก็จะบอกว่าสายงานไหนนะจากประเทศไหนนะซึ่งมันมาจากตั้งต้นจากเราเนี่ยว่าเป็นสายงานไหน And our last year's Emirate statement showed volume in 30 different countries. และปีที่แล้วเนี่ยครับยอดโบนัสมรกตของเราแสดงรายได้โบนัสของเราจากถึง30ประเทศทีเดียว And it all started at the countryside in a little village in the very south of Germany. และทุกอย่างมันเริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆแถวทางใต้ของเยอรมัน And the first time when I saw there's volume in mainland China, I was really excited. และทันทีที่ผมเนี่ยเห็นรายละเอียดว่าโบนัสมาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆ It occurred into the statement, and I had never been or Eva have never been in mainland China. และมันเกิดขึ้นทั้งที่เราทั้งสองคนไม่เคยไปที่แผ่นดินใหญ่ของเมืองจีนเลย This year we first time visited China because Amway invited us for the Olympics in Beijing. และปีนี้เนี่ยเรามีโอกาสไปที่จีนแผ่นดินใหญ่ก็เพราะว่า Amway เนี่ยเชิญเราไปร่วมงานกีฬาโอลิมปิกที่นั่น And Founders Council took place in Beijing. และก็การประชุมFounder Council เนี่ยก็จัดกันที่ปักกิ่งในช่วงกีฬาโอลิมปิก But we didn't do any step into China for that volume that once in a while occurred. และเราเนี่ยไม่เคยไปสร้างธุรกิจอะไรที่เมืองจีนเลยเราก็ได้โบนัสจากที่นั่นด้วย You see, I'm from the very north of Germany, from the Atlantic coast, and Eva is from the very south of Germany, from the mountains. ผมเนี่ยมาจากส่วนเหนือของเยอรมันนะครับใกล้ๆแอตแลนติกนะครับส่วนอีวาเนี่ยมาจากทางใต้ And the north of Germany is very uninteresting. It's flat and green and gray. แล้วก็ในที่ผมมานั้นนะครับส่วนมันไม่น่าสนใจเลยพื้นที่ไม่มีอะไรน่าสนใจแม้แต่น้อย And even further north of northern Germany is Denmark. และถัดไปจากด้านเหนือของเยอรมันก็คือเดนมาร์ก And as I know already, northern Germany, I never had any interest to enter Denmark. และจากตรงนั้นเองถึงแม้จะอยู่ใกล้เดนมาร์กก็ไม่เคยความสนใจจะเข้าไปที่เดนมาร์ก Have never been there. ไม่เคยไปเลย But there's volume in Denmark. แต่ก็มียอดธุรกิจจากเดนมาร์กครับ The first time I entered Denmark was as a cruise I did with Eva, and the ship stopped for a few hours in Copenhagen. ก็ตอนที่เคยไปเดนมาร์กก็แค่เดินทางไปทางเรือนะเรือเนี่ยจอดแค่เติมน้ำมันแป๊บเดียวที่โคเปนเฮเกนในเดนมาร์ก But the stopover didn't create the volume there. ไม่ใช่แค่ไปจอดเรือแล้วก็มีธุรกิจเกิดขึ้นนะไม่ใช่ So we are getting money from Denmark without ever having been there. แล้วก็เราก็มียอดธุรกิจจากเดนมาร์กทั้งจริงๆไม่เคยเหยียบไปเลยแผ่นดินนั้นน่ะ There's volume in Turkey. แล้วก็มีจากที่ตุรกีด้วย I only know Turkey from travel seminars with Amway where they put us into a nice hotel in Antalya. แล้วก็ผมเนี่ยรู้จักตุรกีก็แค่เดินทางไปสัมมนากับแอมเวย์นะอยู่ในโรงแรมเท่านั้นเอง
But it is volume there, downline of us. แต่ก็มียอดธุรกิจจากดาวน์ไลน์ของเราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรานั่นเอง Now, and then I see Argentina. แล้วคราวนี้ก็มาถึงอาร์เจนตินา I know in Argentina the cowboys are called gauchos, and that's all I know about Argentina. But there's volume; we get money on it. และเราก็มียอดธุรกิจจากอาร์เจนตินาได้ด้วย And you may ask, how did that happen? คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกิดขึ้นอย่างนั้นได้ยังไง It happened quite simple. For this, when you start sponsoring and you start helping your people to build networks themselves, you are creating a worldwide network. You can't avoid it. มันง่ายมากมันเริ่มจากที่คุณเริ่มทำการสปอนเซอร์และให้คนของคุณเนี่ยเข้าใจว่านี่เป็นการสร้างธุรกิจสร้างเน็ตเวิร์กของเขาขึ้นมาด้วยในที่สุดมันก็จะกลายเป็นธุรกิจทั่วโลกได้ But even more fascinating at our emerald and diamond statement is not the different countries where the volume comes from. และมันน่าทึ่งมากๆที่ยอดโบนัสจากมรกตและเพชรของเราเนี่ยมาจากประเทศต่างๆเหล่านี้ More interesting is to see the different legs who are producing this volume. สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือสายงานแต่ละสายงานที่สร้างยอดจากต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยมีความแตกต่างหลากหลาย And I can tell about each and every leg which is producing volume there a story. และผมสามารถเล่าเรื่องราวของแต่ละสายงานที่เกิดยอดธุรกิจจากต่างประเทศนี้ได้ทุกสายงาน Most of these legs are sponsored in our very early years in Western Germany. และส่วนใหญ่แล้วนี่ก็คือสายงานที่เราสปอนเซอร์ในช่วงแรกๆตอนที่เราอยู่ในเยอรมันตะวันตกช่วงปีแรกๆนั่นเอง For example, at the university I knew a student who was playing ping pong. แล้วก็มีสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ผมรู้จักที่มหาลัยเนี่ยคนนี้เป็นนักปิงปอง That was in 1976. ในปี 1976 And he didn't want to do the business. และเขาตอนนั้นเขาก็ไม่อยากทำธุรกิจครับ But he recommended us to a friend of him. และเขาก็แนะนำเพื่อนของเขาขึ้นมา Who was a German champion, the West German champion in ping pong. ซึ่งก็เป็นแชมป์ปิงปองของเยอรมัน And we made an appointment with him. We made an appointment with him. และเราก็นัดเขา by phone. โดยโทรศัพท์นัด And he came to our place in a car. แล้วก็ขับรถมาที่บ้านเรา He and his wife. เพื่อมาทั้งสองคนสามีภรรยา And he got coffee at our place and we explained the plan to him. ก็นั่งกินกาแฟกันแล้วก็ผมก็อธิบายแผนธุรกิจให้ We showed products. แล้วก็สาธิตสินค้าให้ And they were very interested. และเขาสนใจ And after 2.5 hours of drinking coffee and talking about the business and signing them up, he asked whether he could get a bottle of water. และหลังจากประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยแล้วอธิบายแผนสาธิตสินค้าเนี่ยเขาก็ฟังเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าอยากได้น้ำสักขวดหนึ่ง I said, what do you need a bottle of water for? ผมก็ถามมันแล้วคุณจะเอาน้ำขวดหนึ่งไปทำอะไร No, I must tell you, it was a very, very hot day. The sun was shining brightly. ผมอยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่โอ้โหแสงแดดจ้าเป็นวันที่ร้อนอบอ้าวเลย And his car was standing in front of our place in the sun. และเขาก็จอดรถกลางแดดอยู่หน้าบ้านเรา And he asked for a bottle of water for his mother-in-law was sitting in the car and waiting. เขาขอน้ำขวดหนึ่งเพราะว่าแม่ยายของเขานั่งรออยู่ในรถนั้นตลอด2 ชั่วโมงกว่านั่นแหละ So we then asked him to bring his mother-in-law in and she got water and some shadow at our place. แล้วก็บอกว่านี่พาคุณแม่ยายมาเถอะแล้วเดี๋ยวได้ดื่มน้ำอยู่ในบ้าน And I don't know what they talked about when they drove home. They were from the Czech border, which was a ride of about 2.5 hours to go back for them. ก็ไม่รู้ว่าขากลับเนี่ยขับรถกลับไปเขาจะคุยอะไรกันนะแต่ต้องขับรถกลับไปเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง But they started to build the business in the middle of nowhere. และเขาก็เริ่มสร้างธุรกิจจากตรงไหนก็ไม่รู้
When we first drove there to help them building the business and having a meeting there, we saw nothing else than trees. ตอนที่เราขับรถไปแล้วไปช่วยเขาสร้างธุรกิจจัดที่ประชุมเนี่ยเราไม่เห็นอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากต้นไม้ No people, only trees. ไม่มีคนเลยมีแต่ต้นไม้ And I said to Eva, I think he is selling the LOC to the trees. แล้วผมก็บอกอีวานี่สงสัยเขาขาย LOC ให้กับต้นไม้เหล่านี้แน่ๆ But then at Christmas in December he qualified silver producer. และในเดือนธันวาช่วงคริสต์มาสเขาก็ควอลิฟายเป็น Silver Producer. Next year ในปีถัดมา Next year he went on holidays to Romania, for Romania is pretty cheap. เขาก็เดินทางไปฮอลิเดย์ช่วงวันหยุดนะที่โรมาเนียที่นั่นเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่แพง And at this place at the Black Sea where he stayed during his holidays, he met another German tourist there. และตอนที่เขาพักผ่อนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแถวทะเลสาบเดดซีเนี่ยนะก็พบกับคนนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน And this one were from a western region of Germany next to the Rhine River. ก็คนนี้อยู่ทางซีกตะวันตกของเยอรมัน And this one was sponsored by him. คนนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดยนักปิงปองคนนี้อีกคนหนึ่งที่เราพูดถึงเนี่ย Made silver producer as well. แล้วก็สร้างธุรกิจจนเป็น Silver Producer อีกเหมือนกัน And sponsored a young couple. แล้วก็สปอนเซอร์คู่หนุ่มสาวอีกคู่หนึ่ง He was German, she was Italian. ผู้ชายเป็นเยอรมันผู้หญิงเป็นอิตาเลียน And this couple later on became diamond in Germany. และคู่นี้เองก็เป็นระดับเพชรขึ้นมาในเยอรมัน And when Italy opened, they went to Italy. และพอประเทศอิตาลีเปิดแอมเวย์เขาก็ไปที่นั่น Became triple diamond in Italy. แล้วก็เป็น Triple Diamond ที่อิตาลี From Italy they went to Hungary when the wall came down. และก็จากอิตาลีก็เวลากำแพงเบอร์ลินพังลงมาก็ไปที่ฮังการี And there are now a very strong international leg going over several countries. แล้วก็เติบโตไปเป็นสายงานที่ใหญ่และแข็งแรงมากประมาณ7ประเทศ And when I look at the volume now 31 years later, และในดูยอดธุรกิจหลังจากที่คนนี้สมัครเนี่ยครับ31 ปี I still remember this hot day in the summer of 1976 where he let sit his mother-in-law in a hot car for 2.5 hours. ผมก็ยังจำได้ในค่ำคืนวันนั้นนะในบ่ายวันนั้นเนี่ยที่เขาให้คุณแม่ยายนั่งรออยู่ตั้ง2 ชั่วโมงกว่ากลางแดดอยู่ในรถกลางแดด You see, I see always how it started. It started so little and so unimportant. You never knew what is going to come out. ผมเนี่ยยังจำภาพเหล่านี้ได้ชัดเจนว่ามันเริ่มยังไงมันเริ่มจากจุดเล็กๆซึ่งดูเหมือนไม่มีความสำคัญเลยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณจินตนาการไม่ออกว่ามันจะใหญ่โตขึ้นมาได้ขนาดไหน You see, when we started this business, we already had 3 children and we had a lot of travel driving around. ก็ตอนที่เราเริ่มธุรกิจเนี่ยเรามีลูกแล้ว3 คนแล้วก็มีปัญหามีอะไรต้องทำเยอะแยะ And when we couldn't take our children with us, they had to stay at home and we needed a babysitter. ถึงแม้บางช่วงเราอาจจะพาเด็กๆไปด้วยกับเราไม่ได้เราก็ต้องให้เขาก็อยู่ที่บ้านกันแล้วก็มีพี่เลี้ยงเด็ก We didn't want to leave them alone, of course. แน่นอนเราไม่ปล่อยให้เขาอยู่กันตามลำพัง And we had a very good babysitter that was Eva's younger sister. และคนที่เป็นพี่เลี้ยงได้ดีที่สุดก็คือน้องสาวคนเล็กของคุณอีวา And whenever we were not at home, Eva's sister Pia came and took care of the children. และเมื่อไรก็ตามที่เราต้องเดินทางออกจากบ้านไปไกลก็จะมีคนนี้มาเป็นพี่เลี้ยง She earned some money with it. และก็ได้รับค่าตอบแทนในการเป็นพี่เลี้ยงเด็ก But not only she took care of the children, she took care of the distributors as well. When we were not there, they gave them products and they came. Pia opened the doors, gave them coffee and all that. ก็นอกจากเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ยังนอกจากดูแลเด็กก็ยังดูแลธุรกิจของเราดูแลดาวไลน์เราเวลาดาวไลน์เรามาก็ลินกาแฟให้จัดสินค้าอะไรให้ด้วย And she saw our business growing from 3% up to double diamond.
เขาก็เห็นการเติบโตที่เราทำธุรกิจตั้งแต่ 3% ในเดือนแรกนะแล้วถัดมาเติบโตเป็นระดับเพชรคู่ She never entered the business. She only always took care of our children and of the distributors when we were not there. เธอไม่ได้ร่วมมือทำธุรกิจเลยเธอก็ดูแลเด็กๆดูแลผู้จำหน่ายของเราตอนที่เราไม่อยู่ And I remember very, very well in 77 in summer, she was at our place and I said to her, now Pia, it's time that you sign your application. ผมเนี่ยจำได้ในกลางปี 77 เนี่ยนะปี 1977 เนี่ยพอเข้ามานะผมก็ตัดสินใจบอกเนี่ยถึงเวลาจะต้องเซ็นใบสมัครแล้ว You know the business, you know the products, you know it's working, now sign here. เธอก็เห็นสินค้าเธอก็เห็นว่ามันใช้งานได้จริงเอาละเซ็นตรงนี้แหละ And so she did. แล้วเธอก็เซ็นใบสมัครจริงๆ But we needed a babysitter. แต่เราก็ยังต้องการพี่เลี้ยงเด็กอยู่ดี So whenever we went somewhere, Eva called Pia and Pia came and moved into our home. แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องไปจากบ้านไกลๆเนี่ยน้องสาวคนนี้ก็ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กทุกครั้ง And then 1977 in September there should be the Amway convention in Frankfurt. ในเดือนกันยาปี 1977 เนี้ยก็เกิดงานประชุมคอนเวนชั่นที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต And Rich DeVos was expected to come there. แล้วก็มีการก็คาดว่า Rich DeVos จะมา And Eva said, no problem, we go to Frankfurt, stay overnight there. For in the evening's leadership, next day is convention, and Pia can move in and take care of the children. อีวาก็บอกไม่เป็นไรเราก็ไปเดินทางไปที่แฟรงก์เฟิร์ตค้างที่นั่นได้เพราะเดี๋ยวน้องสาวก็มาดูแลเด็กๆ And then I said to Eva, if we carry on this way with Pia, she'll never become successful. She'll ever stay a babysitter, having no time to build the business herself. แล้วผมก็บอกกับอีวาบอกว่านี่ถ้าเกิดเรายังทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะน้องสาวของคุณเนี่ยไม่มีทางจะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้เพราะเธอได้ยุ่งในการดูแลเด็กๆ So I said, we must take her and her husband with us to the convention. ผมก็บอกว่านี่ต้องพาเธอไปกับสามีไปที่แฟรงก์เฟิร์ตไปงานประชุมด้วยกัน So we made some other arrangement with our kids, gave the kids to Eva's mother for those days, and invited Pia and her husband to the convention. หลังจากเราจัดการลูกๆได้ก็พาลูกๆไปหาคุณแม่ของคุณอีวาให้ดูแลสักหน่อยนึงเราก็พาน้องสาวกับสามีของเขาเนี่ยก็ไปที่งานประชุมได้ Now her husband was a truck driver. สามีของเขาเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุก And he said it's very difficult for him to come to Frankfurt for he has to deliver this and this there and then he can't come back and at home and change and then go to Frankfurt. He has no time. สามีเขาบอกโอ้โหมันไปได้ยากมากเลยเพราะเขาต้องขับรถไปส่งของที่นั่นแล้วถึงกลับมาบ้านแล้วเปลี่ยนชุดแล้วถึงจะไปแฟรงก์เฟิร์ตสงสัยไม่ได้ยุ่งไม่มีเวลา That's a sentence I often hear in the business. I have no time. นั่นแหละข้อตัวอย่างที่ได้ยินบ่อยที่สุดฉันไม่มีเวลา Okay, so we said it's no problem. You stay at your truck, take your suit with you, and then you come with your truck to Frankfurt. เราก็บอกไม่มีปัญหาหรอกแก้ปัญหาได้คุณก็เอาชุดสูทของคุณเนี่ยนะที่จะใส่เอาไว้ในรถบรรทุกแล้วก็ขับทั้งรถบรรทุกนั่นแหละไปแฟรงก์เฟิร์ต We bring Pia with us in the car, and you can meet at the Sheraton in Frankfurt where the convention was. เราจะพาภรรยาคุณไปที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วคุณก็ไปเจอเธอที่นั่นก็ได้ And I'll never forget when we drove in to Frankfurt to the Sheraton, the huge truck standing in front of this hotel. แล้วผมไม่เคยลืมเลยนะเราไปที่โรงแรมเชอราตันนะในงานประชุมที่แฟรงก์เฟิร์ตนั่นนะโอ้แล้วมีรถบรรทุกขนาดใหญ่อยู่หน้าโรงแรมของเรา So we knew he was there. แล้วพอเรารู้เลยโอ้นี่สามีของน้องสาวมาถึงแล้ว Now Pia's husband was fascinated by Rich DeVos. ก็สามีของคุณเพียสเนี่ยนะซึ่งเป็นน้องสาวคุณอีวานเนี่ยรู้สึกทึ่งในตัวของ Rich DeVos อย่างมาก For one reason. ด้วยเหตุผลอันหนึ่ง Rich had 2 golden watches on one with the American time and one with the German time on both arms. ก็เพราะว่า Rich DeVos เนี่ยนะมีนาฬิกาเรือนทองอยู่สองข้างมือเลยนะครับอันหนึ่งที่ one is German time อันหนึ่งเป็นเรือนที่นาฬิกาของเวลาเยอรมันอีกอันหนึ่งเวลาที่อเมริกา And
And Pia's husband couldn't put his view away from Rich แล้วก็รู้สึกละสายตาจากลิชไม่ได้เลย or from the two watches. จริงๆก็จ้อง2 นาฬิกา 2 เรือนนี้แหละ So Eva said to him, his name was Jockey. จ็อกกี้ Jockey, his nickname. Jockey. ชื่อเล่นชื่อจ็อกกี้ For he was a truck driver, you see. ทั้งที่เป็นคนขับรถบรรทุกกันนะ So Eva said, Jockey, do you want me to introduce you to that man? อีวาก็ถามว่าจ็อกกี้อยากให้แนะนำรู้จักกับคนนั้นไหม He said, yes. เขาบอกได้ดี So Eva took Pia and Jockey and went to Rich and said, may I introduce to you, Rich, our next silver producer? ก็อีวาก็พาเพียกับสามีของเขาเนี่ยไปหาลิชแล้วบอกว่าลิชขอเวลาหน่อยนึงนะจะแนะนำซิลเวอร์โปรดิวเซอร์รายใหม่ในลำดับถัดไปให้ได้รู้จัก And so it came. 2 months later, they qualified 21%. อีก2 เดือนถัดมาคู่นี้ก็เป็น 21% ซิลเวอร์โปรดิวเซอร์ 1 year later, they qualified diamond and were the youngest diamond in the world of Amway. ปีถัดมาก็สำเร็จระดับเพชรแล้วก็เป็นเพชรที่อายุน้อยที่สุดของโลกแอมเวย์เลยครับ Now, I remember very well that Pia sponsored her sister-in-law. และผมก็ยังจำได้ว่าเพียซึ่งเป็นน้องสาวของอีวาเนี่ยสปอนเซอร์น้องสาวของสามี This sister-in-law was a relative of the German Minister of Foreign Affairs at that time. น้องสาวคนนี้เนี่ยก็เป็นญาติเกี่ยวดองกับรัฐมนตรีต่างประเทศของที่เยอรมัน She was actually a niece of the minister. ก็เป็นหลานสาวของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ And of course, she was very well educated and had a nose very high. จริงๆเธอเนี่ยมีความรู้การศึกษาสูงหน้าเชิดตลอด And Pia didn't really know how to approach her and to get her in the business. ก็เพียก็ไม่รู้วิธีจะเข้าหาเธอแล้วจะชวนให้ทำธุรกิจ So Eva said, invite her. It was 2 weeks before Christmas. Invite her for a hot wine at Christmas. You see, we used to drink in when it is cold, hot wine, hot red wine. อีวาก็บอกก็ถ้างั้นก็เชิญเธอมาที่บ้านเราก็แล้วกันแล้วก็มาดูไวน์ต่างๆที่เราจะใช้กินในช่วงคริสต์มาสก่อนถึงเวลาคริสต์มาสประมาณ2 สัปดาห์ And when you are sitting with her having hot wine, we'll come and join you. แล้วก็เราก็มานั่งรวมกันแล้วก็จิบไวน์กัน And so we did. แล้วมันก็เกิดขึ้น We came there. This girl was sitting there with Pia. ก็เนี่ยสาวคนนี้ก็นั่งอยู่กับเพีย And Eva immediately started to explain to her the marketing plan. และอีวาก็เริ่มอธิบายแผนการตลาดเลยตอนนั้น And the minister's niece said, I thought this should be a nice afternoon with having hot tea, not a business session. ผ่านไหม Not a business session. I expected to have a nice afternoon with hot wine and not a business session. ก็เขาก็บอกว่านี่ชวนให้มากินไวน์จิบไวน์กันไม่ใช่เหรอไม่ได้มานั่งฟังอะไรนี่ Eva didn't stop. อีวาไม่หยุดหรอก She said, you get a hot wine when you have signed. ถ้าเกิดอยากจะชิมไวน์ต่อเซ็นตรงนี้ซะ Now, I wonder, but she really signed. ผมก็สงสัยเหลือเกินว่าเธอจะเซ็นจริงๆเหรอ Now, but she didn't do anything. แต่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น Except one afternoon. ยกเว้นในบ่ายวันหนึ่ง She said, tomorrow there is somebody coming who is the president of the students' union in Munich and is having tea and cake with me. บอกว่าก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นประธานนักเรียนที่เมืองมิวนิกก็จะมาแวะแล้วก็นั่งกินชากาแฟกัน Would you please come and help me to sponsor him? ช่วยมาและช่วยสปอนเซอร์คนนี้ให้หน่อยได้ไหม
So next day I drove to Munich, which is about 1.5 hour drive from our place. ในวันถัดมาผมก็ขับรถอีกประมาณชั่วโมงครึ่งจากบ้านไปที่มิวนิก And there was this president of the Students' Union of Munich University sitting there, and I explained the plan. และคนคนนี้ประธานนักเรียนของประธานนักศึกษามหาลัยที่เมืองมิวนิกเนี่ยก็นั่งอยู่แล้วผมก็อธิบายแผนการตลาดให้เขาฟัง And he said, "That's a great business. I do that. I know so many people." และเขาก็บอกว่าโอ้นี่เป็นธุรกิจที่ดีมากเลยผมนี่รู้จักคนเยอะแยะ And I promised we'll help you. และผมก็สัญญาว่าจะช่วยคุณ You see, his problem was he was noble. และปัญหาคือเนี่ยเขาเป็นคนเก่ง He was a baron. เขาฉลาดมาก And he only knew noble people. แล้วเขาก็รู้จักแต่คนฉลาดทั้งนั้น I remember he sponsored the Prince of Prussia. A what? The Prince of Prussia. He sponsored the Prince of Prussia. ผ That ม was his จำได้ name. ว่าเขาสปอนเซอร์เจ้าชายของรัสเซีย And all these people. และคนของเขาที่เขารู้จักเนี่ย I remember he was gone and asked me to deliver some products to the Prince of Prussia. ผมจำได้เขาก็บอกให้ผมเนี่ยช่วยเอาสินค้าจำนวนหนึ่งส่งไปให้เจ้าชายของรัสเซีย And Mr. Prince of Prussia was running a red light restaurant in some obscure quarter of Munich. และก็เจ้าชายของรัสเซียคนนี้ก็มีธุรกิจร้านอาหารอยู่ในมิวนิก So I brought products there. ผมก็นำสินค้าไปที่นั่น And every week we drove to Munich having a meeting for this noble guy. และทุกๆสัปดาห์เราก็ขับรถไปที่มิวนิกไปจัดประชุมที่นั่น And there were only aristocrats, nobles, and no normal person. มีแต่คนชั้นสูงทั้งนั้นเลยไอ้คนธรรมดาไม่มีเลยในกลุ่มเนี้ย After the 10th meeting, I think, there was one man there who was not noble. He was a normal student, normal person. หลังจากจัดประชุมได้ประมาณสัก10 ครั้งกำลังผมก็เจอคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นคนชั้นสูงแบบนั้นเป็นคนธรรมดา And we sponsored him. และเราก็ช่วยสปอนเซอร์คนนั้นขึ้นมา And said, "Okay, you come to our place, and we'll help you to sponsor." We immediately separated him. และทันทีทันใดเราก็ชวนเขาบอกคุณเนี่ยแหละดีมากคุณมาที่บ้านเราจะช่วยคุณสร้างธุรกิจเรารีบสปอนเซอร์ได้ปั๊บเรารีบแยกกลุ่มเลย Okay, and he became diamond. และถัดมาเธอก็เป็นระดับเพชรขึ้นมาได้ครับ And he sponsored that couple that didn't do anything for 7 years and later on became crown ambassador. และคราวนี้ก็เขาก็สปอนเซอร์อีกคนหนึ่งจำได้ไหมที่เราพูดตอนบ่ายว่าเนี่ย7 ปีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแต่ถัดมาก็เป็นระดับมงกุฎทูตคนที่5ของเยอรมัน And the whole leg of Eva's sister is one of our strongest legs now, goes over several countries and continents. และก็นี่คือสายงานของน้องสาวคุณอีวาที่เป็นสายงานที่แข็งแกร่งสายหนึ่งของเราเนี่ยไป7ประเทศ7 ทวีปเลย But it all started very small and very slow, and you didn't know what's coming out sponsoring your sister. แต่ตอนมันเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นเล็กมากแล้วมันไม่มีความสำคัญอะไรมากมายเลยมันเริ่มต้นแบบนั้นแหละครับ Especially when you expect her to babysit and not to build the business. และแน่นอนเมื่อคุณคาดหวังแล้วเคยให้เธอช่วยในการดูแลเด็กเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะคุณคงไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย So you see, you start very little, very simple. You don't know what's coming out in the long run. เห็นไหมคุณเริ่มต้นง่ายๆเริ่มต้นเล็กๆอย่างนี้แหละคุณก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยมันจะใหญ่โตออกมาได้ขนาดไหน In our first days in the Amway business in 1976, we sponsored somebody living about 10 kilometers in another village. ในตอนเริ่มต้นที่เราเริ่มธุรกิจแอมเวย์ในปี76เนี่ยนะเราก็สปอนเซอร์คนอีกคนหนึ่งห่างไปประมาณสัก10 กิโลเมตรเนี่ยนะในหมู่บ้านเล็กๆ His name was Aschbacher, but you don't need to know that. ชื่อของเขาก็คือเมื่อกี้เนี่ยพูดไม่ถูก This guy Aschbacher very soon became 15%. ถัดมาคนนี้ก็เติบโตขึ้นมาเป็นระดับ 15%
And we expected him to become silver producer very soon. แล้วก็เราก็เลยคาดหวังว่าเดี๋ยวคนนี้จะเป็นซิลเวอร์คนต่อไป But then something happened. และมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ His uncle in the Black Forest died. In the Black Forest Yeah, his uncle in the Black Forest died. คุณลุงของเขานะที่ Black Forest เนี่ยเสียชีวิต He was the owner of a pub, of a restaurant. ก็เป็นเจ้าของผับหรือรีสอร์ทภัตตาคารที่นั่น And Mr. Aschbacher inherited this pub. และก็คนนี้ก็กลายเป็นเจ้าของแทน And he said to us, sorry, I can't do this business anymore. I want to go to the Black Forest and run this pub. This is a good business, and I'll earn money immediately. และเขาก็บอกกับเราเสียใจทำธุรกิจแอมเวย์ต่อไม่ได้แล้วต้องไปเป็นเจ้าของผับแล้วก็ทำธุรกิจที่นั่นก็ได้เงินเยอะเลย So he left and disappeared from our life. แล้วเขาก็ไปแล้วก็หายไปจากชีวิตเราเลย Yeah, becoming a pub owner in the Black Forest. ก็เป็นเจ้าของผับนะที่ Black Forest. And he had sponsored one guy before he gave up. แต่ก่อนที่จะเลิกธุรกิจนั้นเขาสปอนเซอร์คนมาคนหนึ่ง This couple he had sponsored, he was an insurance salesman. Insurance salesman. ก็เป็นคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจประกัน He sold life insurances to the farmers. เขาก็ขายประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับชาวไร่ชาวนา So Mr. Aschbacher and his wife had been gone to the Black Forest, so we worked with this insurance salesman. เพราะฉะนั้นคนนั้นก็ไปมีธุรกิจผับนะไปแล้วเราก็ต้องทำงานกับคนที่ขายประกันคนนี้ What else should we do? และเราจะทำอะไรอย่างอื่นได้อีกหรอ And this man was really good. คนนี้เก่งมาก He not only sold insurances, he started selling the business. ๆเขาไม่ใช่แค่ขายประกันเท่านั้นเขายังขายธุรกิจนี้ได้ด้วย He sold kits. He sold applications. เขาเนี่ยชวนให้คนเซ็นใบสมัครได้ And I think in the course of 4 weeks he came with 50 signatures. ตอนเวลาไม่นานเนี่ยเขาก็ได้เซ็นประมาณเซ็นได้50 คน He was used from his insurance business to get signatures. เขาคุ้นเคยกับการทำประกันก็ชวนให้คนเซ็นใบสมัคร No volume, only signatures and applications. มีแต่ยอดใบสมัครและจำนวนใบสมัครแต่ไม่มียอดธุรกิจเลย We invited him for a cup of coffee at our place. เราก็เชิญเขามาทานกาแฟที่บ้านเรา Said to him, listen. และเขาให้เขาฟัง The only one earning money is Amway as a company. For you are selling their paper stuff. Pardon me? We said to him, listen, the only one earning money is the company, is Amway. For you are selling their paper stuff. คนที่ได้รายได้เนี่ยจากการที่คุณให้คอนเซนต์อย่างนี้เนี่ยก็มีแอมเวย์เท่านั้นแหละไม่ใช่คุณ If there are no products given to your people, if they don't buy products, there is no volume and you don't get anything. This is a different business than insurance. และถ้าเกิดในธุรกิจนี้ถ้าคุณไม่มีการใช้สินค้าไม่มีคนในกลุ่มของคุณใช้สินค้าซื้อขายสินค้าเลยเนี่ยนะมันจะไม่มียอดธุรกิจจะไม่ได้เงินมันคนละประเภทกับขายประกัน Finally, he understood that and started to sponsor the people with products. ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วก็เริ่มสปอนเซอร์คนแล้วก็ให้มีการซื้อสินค้าไปใช้ And 2 months later, he became silver producer. อีก2 เดือนถัดมาก็เป็นซิลเวอร์โปรดิวเซอร์ And his circle, the people he know, mainly were farmers at the countryside. และคนส่วนใหญ่ที่เขารู้จักก็คือชาวไร่ชาวนาที่เขาคุ้นเคยอยู่ And he happened to sponsor a farmer about 30 kilometers from our place, just in the middle of nowhere. แล้วก็เขาก็ไปสปอนเซอร์ชาวนาคนหนึ่งนะอยู่ประมาณ30 กิโลเมตรห่างจากบ้านเราไปนะตรงไหนก็ไม่รู้ Little village next to the Danube River. แล้วก็เป็นอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง The farmer ran the farm part-time and worked as an electrician. ก็ชาวนาคนนี้ทำนาเนี่ยพาร์ทไทม์นะจริงๆเป็นช่างไฟ
But he started the business. แล้วก็เริ่มธุรกิจ He was not very successful. แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ He tried for nearly a year to get his business out of the ground. เขาพยายามประมาณ1 ปีพยายามให้ธุรกิจเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นมาแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไร Finally, after 1 year, this insurance salesman came to us and said, "Can't you help this couple?" หลังจากนั้นประมาณช่วง1 ปีนั่นเองหลังจากครบ1 ปีเนี่ยคนขายประกันคนนี้เนี่ยก็มาถามเราบอกนี่คุณช่วยคนคนนี้ให้ทำธุรกิจได้หน่อยสิ They are trying since a year to build this business and only had bad luck. แล้วก็ชาวนาคนนี้พยายามทำธุรกิจมาปีนึงแล้วนะแต่โชคไม่ดีไม่ค่อยได้อะไร For example, they sponsored somebody without any money and gave him a credit and never got their money back. แล้วก็เนี่ยสปอนเซอร์คนเข้ามาเนี่ยคนนั้นไม่ค่อยมีเงินก็ให้เครดิตในการซื้อขายสินค้าแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา And then they gave products to somebody who didn't pay them. แล้วก็เคยให้สินค้าไปลองใช้คนคนนั้นก็เชิดไปเลยไม่เคยจ่ายเงิน And they don't have much money themselves. และเขาก็ไม่ค่อยมีรายได้อะไรขึ้นมาด้วย They are really desperate, but they want to work this business. แต่คนคนนี้โหอยากจะสำเร็จมากเลยอยากทำธุรกิจ So we invited this couple to our place. เอาละคราวนี้เราก็เชิญชาวนาสามีภรรยาคู่นี้มาที่บ้านของเรา Sat with them for 2 hours drinking coffee. ก็นั่งคุยกัน2 ชั่วโมงกินกาแฟกันไปด้วย And said, if you bring your people you have sponsored to our place, we'll have a meeting with them. เราก็บอกว่าถ้าเกิดคุณสปอนเซอร์คนแล้วพามาที่บ้านเราเนี่ยเราก็จะจัดประชุมให้ He came with 3 people. เขาก็มาพาคนมา3 คน And we had a meeting with them. เราก็จัดประชุมกับเขา 3 months later, all these 3 people became silver producer and he qualified pearl. ในอีก 2-3 เดือนถัดมา3 คนที่เขาพามาเป็นระดับซิลเวอร์ขึ้นมาคนคนนี้ก็เป็นระดับไข่มุกเรียบร้อย And he later on became Germany's 2nd crown ambassador with a huge organization all over Europe. และถัดมาคนนี้ก็เติบโตเป็นระดับมงกุฎทูตในเยอรมันและมีสายงานไปทั่วยุโรปเลย I think we don't have the time to talk about all 25 lakhs we qualified crown ambassador with. สงสัยจะไม่มีเวลามากพอจะเล่าทุกๆ25 สายของเราที่มีมงกุฎทูต There are some interesting stories. มันบางเรื่องก็โหน่าสนใจ I remember one guy working at the military next to our place. There were barracks. ก็เราจำได้มีคนหนึ่งเนี่ยอยู่เป็นทหาร He was brought by somebody I don't really remember, and we sponsored him. ก็เนี่ยทำการสปอนเซอร์คนขึ้นมามีใครแนะนำก็จำไม่ได้ I remember this guy for he was really ugly. เขาเป็นคนที่ดูหน้าตาน่าเกลียดคนหนึ่ง He had red spots all over his face and body. เนี่ยตามเนื้อตามตัวและหน้าเขามีจุดแดงๆเต็มไปหมดเลย And I think he joined the military for the medical treatment there was without cost. ผมเดาว่าเขาเนี่ยไปสมัครเป็นทหารสงสัยเพื่อจะทำการรักษาฟรีแง่เลย And the only thing he did was selling shoe spray to the soldiers in his company. ก็สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือขายสเปรย์ขัดรองเท้าเนี่ยให้กับคนหนึ่ง But at that time we had a so-called open house every Thursday. People who had people to get sponsored could bring them to our place. ตอนนั้นเองเรามีเรียกว่า Open House นะทุกๆวันพฤหัสก็คือว่าใครๆก็พาคนที่เขาสปอนเซอร์มาบ้านเราได้ในวันพฤหัส And at this open house there was coffee and tea and cake, everything for free. We paid for it. ในวัน Open House อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะจัดเค้กจัดกาแฟจัดชากาแฟพวกนี้นะเพื่อให้คนที่มาเนี่ยกินได้ฟรีๆ And every Thursday he came from his barracks and joined our open house and had coffee and tea and cake. ก็ทุกๆวันพฤหัสเขาก็มาบ้านเรากินกาแฟกินชากินเค้ก After 4 weeks, when he has been there 4 times, Eva said to him, "Listen." หลังจาก4 สัปดาห์เนี่ยอีวาก็บอกว่านี่ฟังนะ
This open house is for sponsoring. เนี่ยจัด Open House มาเพื่อชวนคนมาจะได้สปอนเซอร์ So you can only join us and get coffee and tea and cake if you bring somebody with you. คุณจะเนี่ยมานั่งกินกาแฟกินเค้กได้ต่อเมื่อคุณชวนคนมาสปอนเซอร์นะ It was really difficulty for he always came to our place when we explained the business on Thursday evening in his uniform. He didn't have anything else than his uniform. จำเขาได้เลยก็เพราะเขามาที่วันพฤหัสเนี่ยจำเขาได้เพราะเขายังใส่ชุดทหารมา And the first thing what people saw when they entered our place was somebody in uniform there. แล้วทันทีที่คนที่มาที่บ้านเราก็จะพบว่าคนคนนี้ใส่ชุดทหารเนี่ยยืนจังก้าอยู่ Not very encouraging to start a business. ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะเป็นการเริ่มธุรกิจที่ดีเลย So Eva said, you need to bring somebody with you who can be sponsored by us. ก็อีวาบอกว่าคุณต้องพาคนมาเพื่อเราได้ช่วยสปอนเซอร์ให้ And please come as a civilian. และช่วยมาด้วยใส่ชุดธรรมดาพลเรือนไม่ใช่ทหาร Leave the uniform at home. นะช่วยเปลี่ยนชุดที่บ้านมาด้วย And this man continued to come every Thursday and brought somebody with him. คราวนี้เนี่ยคนคนนี้ก็มาทุกสัปดาห์เหมือนเดิมทุกวันพฤหัสแล้วก็ชวนคนมาทุกครั้งด้วย And he brought every time he brought somebody else, somebody different. และเขาก็ชวนคนต่างๆคนต่างๆมาทุกๆครั้งที่เข้ามา Of course, our open house was for those he brought and sponsored as well. They should and could bring people as well. และแน่นอนเขาก็สามารถชวนคนมาแต่ละคนก็ชวนคนมาได้ But that never happened. แต่ไม่เกิดขึ้น The soldier came, brought somebody with him. ทหารคนนี้ก็พาเพื่อนมาเรื่อยๆ We signed him up or didn't sign him up. He left with him. แล้วก็ช่วยสปอนเซอร์แล้วเขาก็ไปอย่างนี้ทุกครั้ง Next week he came with another one. และสัปดาห์หน้าก็มากับอีกคนนึง We signed that other one up or didn't sign him up. He left with him. And we never saw this prospect again. แล้วก็ช่วยกันสปอนเซอร์ไม่ว่าได้หรือไม่ได้แล้วก็กลับไปด้วยกันแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย Next week the same game. สัปดาห์ถัดมาคนนี้ทหารคนนี้ก็ชวนมาอีกแล้ว Next week the same game. สัปดาห์ถัดมาก็มาอีก He brought people that listened to the plan, but those people never started. และชวนคนมาแต่ละคนไม่เคยเริ่มธุรกิจได้เลย I must really admire this ugly guy. He did that for half a year every week. และผมเนี่ยชื่นชมคนนี้มากนะเขาทำอย่างนี้มาตลอดครึ่งปี Finally, after half a year, he got a visitor from his hometown. และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ชวนคนมาจากบ้านเดิมของเขา About 100 kilometers up from the north. ก็ระยะห่างเนี่ยบ้านเดิมเขาก็ห่างไปประมาณ100 กิโลเมตร He brought that friend to our place. เขาพาเพื่อนของเขาเนี่ยมาที่บ้านเรา On Thursday, ในวันพฤหัส we explained the plan. ผ่านไหม We explained the plan. เราก็อธิบายแผนการตลาด Everybody got coffee or tea and cake. ทุกคนก็กินกาแฟกินชาแล้วก็ได้กินเค้กกัน And this friend signed up and went home to his hometown. และคนคนนี้ก็สมัครนะครับแล้วก็กลับไปที่บ้านเขาเนี่ยที่ห่างไปตั้ง100 กิโลเมตรทางเหนือเนี่ย We didn't hear anything for another 3 months. เราไม่ได้ยินอะไรจากคนคนนี้เลยตลอดเวลาอีก3 เดือนถัดมา And after 3 months in his hometown, he qualified silver producer. ตั้งแต่3 เดือนตรงนั้นเองเขาก็คุริฟายซิลเวอร์โปรดิวเซอร์ที่บ้านของเขานั่นเอง And this line is a very strong line. และสายงานนี้ก็เป็นสายงานที่แข็งแกร่งมาก Goes down to Czech and Eastern Europe. ไปที่ประเทศเช็กแล้วก็ไปที่ยุโรปตะวันออก But line started with an ugly soldier. แต่สายงานนี้เริ่มต้นจากทหารที่หน้าตาน่ากลัวคนนี้ And we had to work with a soldier for more than 9 months till somebody normal had been sponsored. ก็เราต้องทำงานกับคนนี้ตลอดระยะเวลาประมาณ9 เดือนกว่าที่จะสปอนเซอร์ใครคนนี้ที่ถูกต้องขึ้นมา You see, you never know, and you work with everybody. Everything starts very small and little and can become very, very big.
เห็นไหมคุณก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะเริ่มต้นยังไงจากเรื่องอะไรเล็กๆดูไม่สำคัญมันอาจจะเกิดขึ้นเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตขึ้นมาได้ That's already 1, 2, 3, 4 legs I talked about out of 25. นี่เพิ่งอธิบายไปแค่4สายงานจาก25สายนะ Now I'll finish with the 5th leg, you see. ก็อธิบายจะจบพอสายที่5เท่านั้นนะ Just to show you that everybody starts from the ground. เพื่อให้พวกท่านเข้าใจว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นจากศูนย์จากพื้นดินจากง่ายๆนี่แหละ Everybody has to do the same basic work if he wants to become successful. ทุกคนจะต้องทำงานพื้นฐานเหมือนกันถ้าต้องการประสบความสำเร็จ We got a visitor one day. He really fell from heaven. We got a visitor someday at our place. He really fell from heaven. เราได้มีเพื่อนคนหนึ่งมาเยี่ยมเรานะเป็นคนหนึ่งที่มาเยี่ยมเราเนี่ยเหมือนกับโอ้โหตกมาจากสวรรค์เลยคนนี้ He rang the bell and said he had heard we are doing a great business, and he was always looking for a multi-level business. เขามากดกิ่งบ้านเราก็บอกได้ยินว่าคุณทำธุรกิจเขาก็อยากทำธุรกิจ And there he was. แล้วก็มาอยู่ที่หน้าบ้านเรา And of course, I wasn't there. I was delivering products somewhere. Eva sponsored him. และตอนนั้นผมนี่ไม่อยู่ผมเอาสินค้าไปส่งอีกที่หนึ่งนะตอนนั้นอีวาอยู่นั่นอีวาก็สปอนเซอร์ When I came home, he was just sitting in our living room and had already signed and bought products. และพอผมกลับมาที่บ้านเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยเซ็นใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซื้อสินค้าแล้วด้วย And he was really positive, and he smiled and said, "That's the business I always looked for." และเขาเนี่ยคิดบวกมากๆเลยเขาบอกนี่คือธุรกิจที่เฝ้าหามานานแล้ว His name was Tinetti. ชื่อเขาคือเซเนติ That's a name you should remember. นี่คือชื่อที่คุณจะต้องจำไว้เลย For Tinetti's story is a real famous story in the world of Amway. เพราะว่าเรื่องราวของซินเนตินี้เป็นเรื่องราวที่อาถรรพ์และโด่งดังมากๆในโลกแอมเวย์ Tinetti started very, very good. ซินเนติเริ่มต้นดีมาก He sold products and he sponsored people. ๆเขาขายสินค้าเขาสปอนเซอร์คนเข้ามา In the course of 4 weeks, he qualified already 15%. และแค่4สัปดาห์เขาก็เป็น 15% เรียบร้อยแล้ว And we watched him and we said, "That's our next leg. He is becoming silver producer soon." และเราก็นั่งไอเย็นบอกโอ้โหนี่สายงานใหม่มาแล้ว Unfortunately, that was in August 77. ก็มันโชคไม่ดีมาถึงเดือนสิงหาของปี77 Tinetti was growing, and it was really exciting to watch this line. Tinetti was growing, and it was exciting to watch this line growing. ก็แล้วเนี่ยสายงานซินเนติเนี่ยก็เติบโตสร้างธุรกิจเติบโตมาก Unfortunately, there was Amway as a company. แต่โชคไม่ดีบริษัทแอมเวย์ And in August, at the end of the fiscal year, Amway sent out a letter. พอสิ้นปีบัญชีสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยแอมเวย์ก็ส่งจดหมายมา A letter to all distributors. ส่งไปให้ผู้จำหน่ายทุกคน Telling them that there would be from September onwards a price increase of 15%. บอกว่าตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปสินค้าทั้งหลายจะขึ้นราคา 15% The same time, the bookkeeping department of Amway sent a letter to all distributors telling them that they have to declare their value-added tax themselves now. What? They got a letter from the bookkeeping department telling them they have to declare their taxes themselves now. Declare Their taxes. the tax or the taxes Yes, their taxes. ก็ฝ่ายการเงินหรือฝ่ายบัญชีของบริษัทเนี่ยก็ส่งจดหมายไปผู้จำหน่ายทุกคนบอกว่าทุกคนต้องเสียภาษีด้วย Up to August 77, we were acting as agents of Amway, and Amway declared the taxes. ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเอเจนต์ของแอมเวย์และแอมเวย์เป็นคนจ่ายภาษี
And now the bookkeeping department told every distributor, from now on you are an independent business owner and you have to declare your taxes yourself. ตั้งแต่เดือนกันยาตอนนั้นเองนะทางบริษัทแอมเวย์ก็บอกว่าเนี่ยคุณเป็นนักธุรกิจอิสระนะคุณมีรายได้คุณก็ต้องจ่ายภาษีเอง So Zinetti got these two letters เพราะฉะนั้นซินเนติก็ได้บทเรียน announcing the price increase and announcing the tax declarations ก็บอกว่าเนี่ยราคาขึ้นราคาสินค้านะแล้วก็ต้องเสียภาษีด้วย Zinetti went to all his distributors that have been at that time perhaps 20 ตอนนั้นซินเนติก็ไปหาดาวไลน์ของเขาทุกคนประมาณ20คนand collected their Amway ID cards แล้วก็เก็บบัตรแอมเวย์บัตรทำธุรกิจแอมเวย์ telling them it's impossible to build the business any longer บอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะที่จะสร้างธุรกิจต่อไปแล้วจบ Then he came to our place with all the ID cards of the distributors and said I'm quitting and all my distributors are quitting as well ก็บอกว่าเนี่ยมาที่บ้านเราแล้วก็บอกเอาบัตรสมาชิกของดาวไลน์ทุกคนมาบอกเนี่ยไม่ทำธุรกิจ What should we do แล้วเราจะทำไง We lost the whole 50% group we thought และเราก็เสียสายงาน 15% ไปเรียบร้อย In end of August we moved from our place where we lived at the countryside to another little village for it was cheaper to rent a house there ในปลายเดือนสิงหาตอนนั้นเองเราก็ย้ายบ้านของเรานะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งซึ่งสามารถค่าเช่าถูกกว่าเช่าบ้านได้ใหญ่กว่า Perhaps 30 kilometers away from our old place ก็ห่างจากบ้านเดิมประมาณ30 กิโล We ordered a telephone there from the telephone company. After 1 week, we got our number and a telephone. No handies at that time. ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะตอนนั้นพอย้ายบ้านเนี่ยก็การย้ายเบอร์โทรศัพท์จากบ้านเดิมก็ย้ายมาด้วย And as soon as we got our telephone, the telephone rang. และมันเสียเวลาไปประมาณ1 สัปดาห์นะที่ไม่มีโทรศัพท์นะกว่าขบวนการย้ายสายโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยพอเราติดตั้งโทรศัพท์ได้ปั๊บโทรศัพท์ดังเลย Somebody was at the telephone asking whether we would sell him seed spray. มีคนโทรมาแล้วบอกนี่อยากซื้อซีสเปรย์ We said of course. เราบอกได้เลย And invited him to our place. เราก็ชวนเขาบอกเอามาที่บ้านเราสิ And he came. เขาก็มาจริง And we got to hear his story. ๆและเราก็ได้เรื่องราวจากเขา Mr. Zinetti had sponsored his brother, the younger Mr. Zinetti. ซินเนติเนี่ยได้สปอนเซอร์น้องชายของเขา And brother Zinetti has sold a sea spray to this man. และน้องชายเขาก็ได้ขายซีสเปรย์เป็นผลิตภัณฑ์อันหนึ่งให้กับคนคนนี้ Already a month or more time ago. มันขายไปได้เนี่ยประมาณเดือนกว่าที่แล้วนู้น The man's wife fell in love with this sea spray, with this product. และภรรยาของคนคนนี้ใช้ซีสเปรย์และชอบ It was great to clean everything, regardless whether windows or mirrors or carpets. มันเป็นน้ำยาทำความสะอาดกระจกที่ดีมากไม่ว่าจะกระจกห้องครัวกระจกตรงไหนก็ตาม And as she used sea spray so intensively, it ran out very early. It was empty. เพราะว่าเธอเนี่ยใช้ดีมากเลยเธอใช้เยอะมากเลยใช้ในที่สุดแล้วมันก็หมดเร็ว So she sent her husband to get another sea spray from brother Zinetti. เธอก็บอกว่าสามีเนี่ยไปหาซื้อซีสเปรย์จากคนที่ขายให้เธอก็คือน้องชายของซินเนติ Brother Zinetti said, I can't sell you a sea spray. I'm no longer in business. น้องชายก็บอกเสียใจขายให้ไม่ได้เพราะเลิกทำธุรกิจแล้ว The man went home to his wife and said, I can't get a sea spray. เขาก็กลับไปบ้านแล้วบอกภรรยาซื้อซีสเปรย์ไม่ได้ The wife was very angry ภรรยาโมโหมากๆ and said, didn't you ask where this guy got his sea spray from? ก็โมโหก็บอกแล้วคุณไม่ไปถามหรอกว่าคนคนนี้เขาได้ซีสเปรย์มาจากใคร And sent him back to brother Zinetti in order to ask where brother Zinetti got his sea spray from. ก็ส่งสามีกลับไปถามน้องชายซินเนติว่าได้มาจากที่ไหน Brother Zinetti said, I got the sea spray I sold you from my brother. น้องชายซินเนติก็บอกได้มาจากพี่ชายไง
and gave him the phone number of his brother. แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของพี่ชายให้เขาไป So he called Zanetti to get a sea spray for his wife. เขาก็โทรไปหาซินเนติบอกอยากซื้อซีสเปรย์ให้ภรรยา Zanetti said, I'm no longer in business, I can't sell you a sea spray. ซินเนติก็ตอบไม่ได้อยู่ในธุรกิจแล้วขายให้ไม่ได้ The man didn't want to come home without a sea spray to his wife. ชายคนนี้ไม่อยากกลับไปบ้านโดยมือเปล่าไม่มีซีสเปรย์ So he asked Zanetti, where did you get your sea spray from? เขาก็ถามซินเนติแล้วคุณซื้อซีสเปรย์มาจากไหน And Zanetti gave him our name, our old address, and our old phone number. ซินเนติก็เลยให้ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของเราแต่มันเป็นที่อยู่เก่ากับเบอร์โทรศัพท์เก่า We had moved already. เราย้ายบ้านเรียบร้อยแล้ว So Zanetti tried to call us to order sea spray, but the phone didn't answer. เขาก็โทรมาที่เบอร์บ้านเดิมของเราแต่ไม่มีใครรับโทรศัพท์ He told his wife. เขาก็บอกภรรยาว่า His wife said, take your car and drive there too. ภรรยาก็บอกถ้าโทรไม่ติดก็ขับรถไปเลย So he drove to our old place. เพราะฉะนั้นเขาก็ขับรถไปที่บ้านของเรา Just to find out that we had moved. กลับไปที่บ้านเก่าของเราเพื่อจะพบว่าเราย้ายแล้ว So he feared his wife so much that he tried to find somehow our new address. เขากลัวภรรยามากเขาก็พยายามหาว่าที่อยู่ใหม่ของเราอยู่ที่ไหน Our neighbors didn't know our new address. เพื่อนบ้านของเราตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าที่อยู่ใหม่เราที่ไหน So he had to go to the mayor of that village. เขาก็เลยไปหาผู้ใหญ่บ้าน For in Germany, when you move, you have to leave your new address at the office of the old village. สำหรับที่เยอรมันเนี่ยถ้าคุณจะย้ายไปที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องให้ที่อยู่ใหม่กับผู้ใหญ่บ้าน So the mayor gave him our new address. เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ให้ที่อยู่ใหม่ของเราไป And then he didn't know our phone number. He called the telephone company and asked for the phone number at our name at the new address. He got it. เนื่องจากเขาก็ไม่รู้ว่าที่เบอร์โทรศัพท์อันไหนเป็นยังไงเขาก็โทรไปหาบริษัทโทรศัพท์นะที่ดูแลเรื่องโทรศัพท์บอกว่าคนชื่อนี้ที่อยู่ใหม่อันเนี้ยเบอร์โทรศัพท์อะไร And there he came. และเขาก็ได้แล้วก็มาจนได้ Eva said, that should not happen again, don't it? และอีวาก็บอกเรื่องนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ You better sign an application, then you can order yourself. คุณจะไม่เจอภรรยาโมโหเพราะคุณไม่มีของคุณสมัครเป็นสมาชิกเอ็มเวย์เองดีกว่า And you can order as many sea sprays as you want to. และคุณก็ซื้อซีสเปรย์มากเท่าที่คุณต้องการได้เลย You don't depend on a distributor. We give you a warehouse order form and you can order yourself. เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ฟอร์มใบสั่งซื้อแล้วก็สั่งได้มากเท่าที่คุณต้องการ So we signed this application. เพราะฉะนั้นเราก็สปอนเซอร์เขาเข้ามา Eva said, I would love to get to know your wife. อีวาก็บอกโอ้โหอยากที่จะเจอภรรยาของคุณที่ชอบสินค้าของเราขนาดนี้ At Thursday we have our open house. Can't you bring her along? เราก็บอกว่าเนี่ยช่วยพาภรรยาของคุณมาหน่อยสิวันพฤหัสนี้ And so he came on Thursday with his wife, and Eva was nice and kindly to that wife and sold her and got her to order some cosmetics. แล้วก็เขาก็พาภรรยามาจริงๆแล้วอีวาก็ได้ทักทายพูดคุยนะในที่สุดก็พูดคุยกันเรื่องเครื่องสำอาง And she said, you see, this business could be really profitable for you if you would build a network. แล้วก็อีวาก็บอกเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะถ้าคุณสร้างเน็ตเวิร์กขึ้นมาได้ Sponsor somebody. We'll help you to explain the plan. You just need to bring them to our place. สปอนเซอร์คนเข้ามาได้เลยเนี่ยชวนคนมาเดี๋ยวเราอธิบายแผนให้ This couple in their whole life brought one couple to our place. Only one. ชั่วชีวิตของคู่นี้พาคนมาบ้านเราคนหนึ่ง He had met the man in a bar in the very south region of Germany. ชายคนนี้ก็พบกับคนอีกคนหนึ่งคนนี้นะที่สปอนเซอร์มาเนี่ยในบาร์แห่งหนึ่ง He was sitting in that pub having a beer
นั่งดื่มเบียร์กันในผับ You see, and he was next to him at the bar. และเขาก็อยู่นั่งถัดกันอยู่ในบาร์เนี่ย And he talked to him about the business, the great business he has. แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีมาก And didn't let that guy go และ till ไม่ได้ he ให้ promised to come with him to our place. แล้วก็พาคนเนี้ยมาที่บ้านเรา And so we brought that couple. แล้วเขาก็พามา That couple signed คู่นี้ก็สมัคร and became 2 years later Germany's third crown ambassador. และอีก2 ปีถัดมาก็เป็นมงกุฎทูตคนที่3ของเยอรมันครับ So you see how important customer may be. คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าลูกค้ามีความสำคัญขนาดไหน They can bring you crown ambassadors. สามารถพาคราวแอมบาสเดอร์คนถัดไปของคุณมาให้คุณได้ You never know in the forehand. คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ Just start this business, do the basic work. ก็เริ่มธุรกิจนี้และทำงานพื้นฐานตลอดเวลา Using and selling products. ใช้และขายสินค้า Sponsoring personally. และสปอนเซอร์โดยส่วนตัวของเราด้วย And helping your people in depth. และช่วยดาวน์ไลน์ของคุณในเชิงลึกให้เช่าสปอนเซอร์ได้ If you do this constantly on a constant basis over time, ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้สม่ำเสมอทำสม่ำเสมออยู่เรื่อย you can't fail. ๆคุณไม่มีทางที่จะล้มเหลวในธุรกิจนี้ได้เลย You will reach in this business everything you want to reach. คุณสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ตรงไหนก็ได้ You can go everywhere as long as you are doing this basic work. คุณจะเติบโตได้เท่าที่คุณต้องการตราบใดที่ยำงานพื้นฐานนี้อย่างสม่ำเสมอ So that's what I am thinking looking at my Emerald statement. และนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในสเตทเมนต์รายได้เงินโบนัสระดับมรกตของผม I remember how small everything was, how adventurous it was, and what can come out over the years. ผมจำได้เลยเมื่อว่ามันจะต่ำด้อยโอกาสขนาดไหนที่เราทำมาและมันก็เติบโตขึ้นมาได้ And I know you can do the same. It was nothing special we did. ผมรู้ว่าคุณก็ทำได้เหมือนกันไม่มีอะไรพิเศษเลยครับ And I want to see you at the top. และอยากเห็นพวกเราประสบความสำเร็จที่สุดในธุรกิจนี้ครับ Thank you. And now you get the real heart of our business, my wife Eva. และผมก็ขอแนะนำนี่คือหัวใจของธุรกิจของเราก็คืออีวาI think my husband was really confused because we always know each other very well, and he always waits for me to come up, and when I get up here, he gets somehow to finish. But I was sitting there really fascinated, and I said to myself, actually he is so good today, I could keep on listening to him for the next 5 hours. ก็จริงๆเนี่ยเราทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะแม้วันนี้มันผิดจังหวะยังไงก็ไม่รู้ธรรมดาเนี่ยคุณสามีจะต้องรอให้ฉันขึ้นมาบนเวทีนี้ก่อนนะถึงจะแนะนำฉันก็นั่งสบายๆนั่งฟังอย่างนี้ฟังไปได้ตลอดอีก5 ชั่วโมงก็ยังได้ And you could really see he enjoyed it. ก็ดูเนี่ยว่าเขาเอนจอยในการเล่าเรื่องนี้มากๆ And if I really look now, เอาภาพสไลด์ขึ้นได้เลยครับ what is my friend Mr. EDC doing? Is he doing it? Okay. When I really look what happened 1976 ตอนที่มองย้อนไปในปี1976เนี่ย till today, จนถึงตอนนี้ it's a big difference. มันมีความแตกต่างมากเหลือเกิน That was my husband in 1976. นี่คือภาพสามีของดิฉันตอนปี76 Before we started the business, ก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจ he loved his beer. เขารักเบียร์มาก He wore a beard. ๆก็ยังขนาดมีเข่าขึ้นมาเลยแหละ He was very fat. แล้วก็อ้วนมาก He weighed at least 20 kilograms more than today. ๆเขาน้ำหนักมากกว่าปัจจุบันนี้ตั้ง20 กิโล And I think I like him today a lot better. แล้วก็ชอบเขาตอนนี้มากกว่าเดิมเยอะ That was me. นี่แหละฉันเอง In 1976. ปี1976 You know, looking at that, I'm asking myself, how could anybody imagine that those two could ever become successful in whatever they do?
ก็จะจินตนาการไม่ออกเลยถ้าเกิดใครเห็นสารรูปของดิฉันตอนนี้คนนี้เหรอจะประสบความสำเร็จ But after we signed that application แต่หลังจากที่เราเซ็นใบสมัคร and I tell you something จะบอกอะไรให้ I signed the application ฉันเองเป็นคนเซ็นก่อน because in the beginning it was my business เพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจของฉัน Later it became our business ท่านผู้หญิงครับท่านผู้หญิงครับนี่คือธุรกิจของคุณผู้หญิงของเราเอง We were already double diamond when it became our business ก็พอเป็นระดับเพชรคู่ก็เป็นธุรกิจของเรา And much later it looked like it was his business นานๆไปแล้วมันเหมือนเป็นธุรกิจของเขา And sometimes I have to be very careful to have our business together และในที่สุดก็กลายเป็นธุรกิจของเราสองคน And I think some of the times you ladies have similar problems แล้วก็พบว่าหลายๆคนคุณผู้หญิงหลายๆคนก็เจอปัญหาคล้ายๆกัน And I know so many women who come up to me and say what shall I do My husband really doesn't want to help me ก็เคยที่คุณสุภาพสตรีก็มาหาฉันวันนี้ฉันจะทำไงดีนะสามีไม่ค่อยช่วยหรือไม่ค่อยอนุญาตให้ทำธุรกิจAmway I tell them just do the business ฉันก็บอกก็ทำธุรกิจไปเถอะ When you make much more money than he makes ฉันก็บอกว่าเมื่อคุณทำรายได้มากกว่าเขาทำWhen you go on much more trips than he can และเมื่อคุณสามารถไปท่องเที่ยวได้มากกว่าที่เขาทำ He will decide by himself เขาก็จะได้ตั้งใจทำเหมือนกัน But first of all you have to start แต่เริ่มต้นคุณแหละคุณเห็นคุณก็ต้องเริ่ม But I told my husband แต่ฉันเนี่ยก็บอกสามีว่า After I signed หลังจากเซ็นใบสมัคร We're having a business now ตอนนี้เรามีธุรกิจแล้วนะ And I tell you what our business existed of ผ่านไหมWhat it existed of ก็ธุรกิจนี้มันประกอบด้วย An application from Amway มีใบสมัครจาก Amway 12 times 7 products 12 From each product 12 pieces ก็สั่งมีสินค้าสั่งมาเป็นโหล And Amway Germany only had 7 products ตอนนั้นมีสินค้าแค่7ชนิด But I felt we had a business แต่ฉันก็รู้สึกว่านี่เรามีธุรกิจของเราแล้ว Most people say she's stupid หลายคนคิดว่าฉันทำอย่างเงี้ยท่าทางเพี้ยนๆแล้ว And the first thing I did แต่สิ่งแรกที่ฉันทำก็คือ I bought my husband a tie ก็ซื้อเน็กไทให้สามี He hated it เขาเกลียดไทอันนี้จัง He said it kills him มันแทบจะรัดคอเขาตาย He didn't like it ไม่อยากชอบไม่ชอบเลย Because at the university nobody wore a tie ก็ในมหาลัยไม่มีใครสวมเน็กไทเลย None of his colleagues wore a tie เพื่อนอาจารย์ก็ไม่มีใครสวมเน็กไท But at least he had a reason to talk แต่อย่างน้อยเขาก็มีเหตุผลที่จะคุยด้วย Because all his colleagues asked him เพราะทุกคนเนี่ยก็อยากจะช่วยเขา Why do you wear a stupid tie พอเห็นแล้วก็ทักนี่ใส่เน็กไทดูแล้วงี่เง่าจังเลย And he said Because we have a business เขาก็ตอบว่าเพราะเรามีธุรกิจ At least he had a reason to talk เขาก็บอกก็มีเหตุผลสำหรับการพูดคุยกัน 4 weeks later this picture was taken อีก4 สัปดาห์ถัดมานี่คือภาพที่เกิดขึ้น For the German anagram สำหรับภาพในอะมาแกรมเยอรมัน New silver producer เป็นซิลเวอร์รายใหม่ของเยอรมัน After only 4 weeks สมัครทำธุรกิจได้4 สัปดาห์ Not even 3 years later this picture was taken อีกไม่ถึง3 ปีถัดมานี่ก็คือภาพที่เกิดขึ้น It was we were Amway's first crown ambassador after not even 3 years เราก็เป็น Crown Ambassador รายแรกของเยอรมันโดยยังไม่ถึง3 ปีเลยค่ะ And on the bottom you see my husband with the guitar แล้วก็อีกภาพหนึ่งคุณจะเห็นสามีของดิฉันกับกีตาร์ And music always played a big part in our life แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเรา We always were happy เราเนี่ยมีความสุขตลอดเวลา We always were singing songs และเราร้องเพลงอยู่เรื่อย And life was good to us ๆและชีวิตก็ดีกับเรามาก 3 months later the first anagram came out with our picture in the family It says Crown Ambassador Peter and Eva Mueller-Merkatz นี่คือภาพในอะมาแกรมว่าเราเป็น
ปีเตอร์และอีวามูเลเมแคสคราวแอมบาสเดอร์ That was an exciting picture. มันเป็นภาพที่ตื่นเต้นสำหรับดิฉันมาก We on the cover of the Emigram. เราอยู่ที่ปกหน้าของอมาแกรมแล้ว And you see the little boy in the blue suit with the tie. คุณเห็นนะเด็กหนุ่มเนี่ยที่ใส่เสื้อสูทสีน้ำเงินแล้วก็มีเนคไท That was our oldest son, Peter. นี่คือลูกชายคนโตของเราปีเตอร์ And he wears a 3% pin. และเขาก็ติดเข็ม 3% ด้วย Because we sent our kids to sell products. เพราะเราขายผลิตภัณฑ์บางอย่างให้กับลูกเรา It was very simple. มันง่าย We always told them they can make money. ๆเราอยากช่วยเขาสามารถหารายได้ได้ And we gave them a little tray. และเราให้ถาดเล็กๆกับเขา In the tray were 6 products. นะมีสินค้าอยู่6ชนิด A price list. ราคา An order pad. แล้วก็ an order formula. แล้วก็มีใบสั่งซื้อ And we told them แล้วก็บอกเด็กเหล่านี้ว่า they can leave this little package with the parents of their friends. ก็อาจจะเอาไปให้เพื่อนๆดู For 2 days. ให้เพื่อนๆดูและลองใช้สัก2 วัน And after 2 days they go back, pick up the order. และลองดูว่าผ่านไป2 วันแล้วมีออเดอร์ไหม And the products. แล้วก็เอาสินค้ากลับมาว่าแล้วมีใบออเดอร์หรือเปล่า And I remember one month where we really had a very nice function. จำได้ว่าในวันหนึ่งเนี่ยนะเราจัดประชุม With maybe 100 people. มีคนประมาณ100 คน And my son Peter asked me, how do these people always get these pins? แล้วปีเตอร์ก็ถามว่าเนี่ยแล้วคนพวกนี้ทำไมได้เข็มกันล่ะ I said, very easy. ฉันก็บอกง่ายมาก You only have to do 200 PV. ก็ทำ PV สำหรับที่เยอรมันเนี่ย200 PV And you can do it. และเธอก็รู้อยู่แล้ว So he knew before he had already sold some products. เขาก็รู้เพราะเขาเคยขายของไปแล้วบ้าง He said, okay, I will go and do it. แล้วเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู So the day before the meeting, เพราะฉะนั้นวันก่อนวันประชุม he found out he was missing 80 points. เขาก็พบว่าเขายังขาดอีก80 แต้ม But I always believed that you get your own qualification. และดิฉันเนี่ยเชื่ออยู่เสมอว่าใครจะได้ต้องทำเอง And he wanted a 3% pin. และเขาปีเตอร์อยากจะได้เข็มนี้มาก And he said he's not going to make it. เขาก็บอกอาจจะทำไม่ได้นะ Because it's only on one more day. เพราะเขาบอกเหลืออีกแค่วันเดียว And I said to my little son, และดิฉันก็บอกลูกดิฉันว่า you don't give up. อย่ายอมแพ้ Because the function is tomorrow evening. เพราะว่างานเนี่ยมันพรุ่งนี้เย็นนะ You have a whole day to go. มีทั้งวันเลย And he went out. ผ่านไหม He went out again. ก็ลองทำอีกทีหนึ่ง And he sold another 2 products. แล้วก็ไปขายสินค้า But he still was missing a lot of PV to get to 200 PV. ก็ยังขาดอีกตั้งหลาย PV. Then he got this brilliant idea. แต่เขามีไอเดียที่ดีบันเจิดขึ้นมา Grandmother. คุณย่า My mom. คุณยาย Somebody heard already today what my mom was good for. และหลายๆคนก็รู้ว่าคุณยายเนี่ยดีใจดี He said, we're going to call grandma now. เขาก็บอกเดี๋ยวจะโทรหาคุณยาย So he called my mother. ก็เลยโทรหาคุณยาย And he said, Grandma, บอกคุณยายครับ I want a pin. ผมเนี่ยต้องการเข็ม And I want it very badly. อยากได้มาก But I need to sell at least another 20 products. แต่ผมเนี่ยจะต้องขายอีกอย่างน้อยเนี่ยอีกถึง20 ชิ้น And แน่ I don't know anybody who would buy it. และผมก็ไม่รู้ใครที่จะซื้ออีกแล้ว I have tried my best. พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว But you will help me, Grandma. แต่คุณยายคงจะต้องช่วยแล้วทีนี้ She bought his products. เธอก็ซื้อสินค้า And of course he was excited. และแน่นอนปีเตอร์ก็ตื่นเต้นมาก He got his pin. ได้เข็มจนได้ In the middle. And he wore it with a lot of pride. He was very proud. เขามีความภาคภูมิใจมาก In the middle you see our daughter Susan. แล้วก็พบซูซาน Susan wasn't even 5 years old when we started the business. ซูซานเนี่ยอายุยังไม่ถึง5 ขวบเลยนะตอนที่เริ่มธุรกิจ And next to her is our second son David. และถัดจากเธอนะครับก็เป็นลูกชายคนหนึ่งชื่อเดวิด Now this is a very special picture. ภาพนี้เป็นภาพที่พิเศษมาก
that was the first meeting นี่เป็นการประชุมครั้งแรก where we celebrated our crown just crown, okay? And ตอนนั้นเป็นการเฉลิมฉลองเข็มระดับคราวระดับมงกุฎ and we got our first big check. และได้เช็คใบใหญ่เลย A lot of money. เงินเยอะมาก I was asked the other day in Vietnam by one of the leaders. They ๆ said, เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถูกเพื่อนชาวเวียดนามถาม when did you really earn money from Amway? คุณเนี่ยเริ่มได้รายได้จริงๆจากธุรกิจแอมเวย์ตอนไหน And I said it took us 5 months hardest work before we got the check from Amway was as big as the check from the university. ก็ใช้เวลาถึง5 เดือนกว่าจะได้รายได้จากบริษัทแอมเวย์ที่ส่งมาเป็นเช็คเนี่ยนะมากเท่ากับรายได้ที่เราได้จากมหาวิทยาลัย But I said, don't take me wrong. It was not the same getting the money from the university or getting the money from Amway. แต่บอกให้นะว่ามันไม่เหมือนกันนะได้เงินจากมหาลัยในการทำงานนั้นกับได้เงินจากการทำธุรกิจแอมเวย์ไม่เหมือนกัน Because the money from Amway, we had to pay a lot of cost. เพราะว่ารายได้จากธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเราจะต้องทำงานอย่างหนัก We had to pay rent. เราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายหลายอย่างค่าเช่า We did a lot of meetings. จัดการประชุม Our IBOs did not pay any entrance fees. ใน IBO ของเราเวลามาไม่ต้องเสียค่าตั๋ว We paid for everything. เราจ่ายให้เขาเลย And by the end of each month, there was not 1 penny left. และพอสิ้นเดือนเราอาจจะไม่เหลือเงินอะไรเลยก็ได้ We were still losing money. We were losing money. จริงๆเหมือนกับเราเสียเงินไปมากกว่าที่เราได้ But I said it didn't even take 3 years. แต่เนี่ยเราทำได้ไม่ถึง3 ปี That we got from Amway in one payment alone. แค่เช็คจากรายได้จากแอมเวย์อย่างเดียว More than $200,000. มากกว่า 2,000 เหรียญ200,000มากกว่า 200,000 เหรียญค่ะ It was a one-time cash award. มันเป็นรายได้รางวัลจ่ายครั้งเดียว And we were excited. โอ้มันสุดยอด And we got this at a function, and it's the only picture we have where all our 25 frontline platinums are still together on one stage. นี่เป็นภาพที่เรามีอยู่ภาพเดียวเองนี่คือภาพทั้งฟอนต์ไลน์ทั้ง25สายงานอยู่บนเวทีเดียวกัน All of them are so big today that they run their own functions. ทุกวันนี้ทั้ง25สายงานนี้ก็ยังจัดประชุมของเขาเองต่างคนต่างจัด They are spread all around the world. ก็ขยายตัวไปทั่วโลก But that was the only time we all were together. และนั่นเป็นช่วงเดียวที่เราอยู่ด้วยกันรวมกันเพราะเป็นช่วงเริ่มต้นของเรา 25 frontline platinums. 25ฟอนต์ไลน์ที่เป็นแพลตินัม But you can see as well our children were with us. คุณก็เห็นนี่ในภาพนี้ก็มีลูกๆเราด้วย We had to take them at every meeting. เราต้องพาเขาไปในการประชุมทุกแห่ง And they were always with us. แล้วก็อยู่กับเราตลอด One thing I think we became very, very famous for in the world of Amway was products. สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีชื่อเสียงก้องโลกในโลกแอมเวย์ก็คือสินค้า And the reason for it surely was the American who told us Amway has very good products and people have earned a lot of money. และนี่เกิดจากสิ่งหนึ่งที่ชาวอเมริกันครั้งนั้นที่เราถามแล้วก็ตอบว่าแอมเวย์มีสินค้าที่คุณภาพเยี่ยมเลยและคนก็ร่ำรวยจากสินค้านี้ To me that sounded very logical. สำหรับฉันแล้วนั่นคือเป็นตรรกะเหตุผลที่ดีจริง And when I tried the products, I knew they were very good products. ๆนั้นฉันก็ลองใช้เองแล้วก็รู้มันเป็นสินค้าที่ดีมาก And I knew if I use them, I can talk about them. ๆและแน่นอนเมื่อฉันใช้มันฉันก็เล่าเรื่องราวของมันได้ And if I talk about, everybody else will talk about them. ถ้าฉันเล่าเรื่องได้คนอื่นก็เล่าเรื่องได้ Now that picture is 32 years old. ภาพนี้อายุ32ปีนะอายุภาพ That picture is 1 year old. และแต่ภาพนี้ปีที่แล้วเอง We're still talking about products. เราก็ยังคุยเรื่องสินค้าอยู่ดี We still show products. เราได้สาธิตสินค้า Because without products, เพราะเรารักสินค้า that business doesn't exist. และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น Without products, nobody makes money. ถ้าไม่มีสินค้าไม่มีใครได้รายได้ So products is for us the most important thing. เพราะฉะนั้นสำหรับแล้วสินค้าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด And to us, it's always important that a newcomer, และ I'd สำหรับ rather not have him sign. If he doesn't want to buy products, he doesn't even need to sign.
และสำหรับฉันเองมันสำคัญมากๆเลยถ้าคนคนนี้นะไม่ซื้อสินค้านะเพราะฉะนั้นการสมัครก็ไม่มีค่าไม่จำเป็นต้องสมัครด้วย You know, I hate this, seeing a big sponsor map and with zero volume on it. This, I think, is idiotical. เนี่ยดิฉันเนี่ยโหไม่ชอบมากๆเลยเวลาเนี่ยมีเครือข่ายมีสปอนเซอร์ชิพแบบหลายๆคนแล้วไม่มียอดเลยว่ามันไม่มีเหตุผลเลย So I think one of the biggest tasks is when you sign somebody up, go and get the products together with him. และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อคุณสปอนเซอร์ใครได้แล้วเขาจะต้องมีการซื้อสินค้าไปใช้ดู Make sure he gets his first products. ทำให้แน่ใจว่าเขาได้สินค้าไปในวันแรกนั้น And make sure that your deepest downline, down, และให้แน่ใจว่าสายที่ลึกๆลงไปนั้นน่ะ gets products immediately. ได้สินค้าในครั้งแรกที่เขาสปอนเซอร์โดยเร็ว Without products, there is no future. ถ้าไม่มีสินค้าก็ไม่มีอนาคต We took our children always to Ada, Michigan. เราบอกดาวไลน์เราพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเอดามิชิแกนอยู่เรื่อยแล้วก็พาเขาไปที่นั่น Now this picture is a long time later than before. และนี่เป็นภาพเก่า You see the big tall big guy on the side ๆก็ is เห็น David, ชายหนุ่มร่างใหญ่ที่ยืนข้าง our second oldest son, ๆนั่นคือลูกชายคนที่สอง and his wife Susanna. และก็ภรรยาเขาอยู่ข้างๆซูซาน On the first big anagram picture, you saw him as a little boy. ในภาพแรกที่ในอะมาแกรมคุณจะเห็นเขาเป็นเด็กชายตัวเล็ก On this picture, he is close to 40 years old, ๆ nearly 40, ในภาพนี้เขาอายุเกือบ40แล้ว and he runs an extremely successful business, แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างมาก probably our most successful business. น่าจะเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเรา He runs Russia. ในรัสเซีย And next to my husband is our daughter Susan. และถัดจากสามีของดิฉันก็คือลูกสาวของเราซูซาน And Susan is a diamond in Germany. และซูซานก็เป็นระดับเพชรในเยอรมัน She was 5 years old when we started the business. 5 years in the business She was 5 years old when we started. ก็เธออายุ5 ขวบเท่านั้นเองตอนที่เราเริ่มธุรกิจแอมเวย์ Now she has children of her own. ตอนนี้มีลูกของเธอเองแล้ว And she's a diamond in Germany. และเป็นระดับเพชรในเยอรมัน We always took our children to Nutrilite. เราพาลูกเราไปที่นิติไลด้วย And Amway was always welcoming all our family at Nutrilite. และแอมเวย์ก็ยินดีต้อนรับเราเสมอครอบครัวเราด้วย Because we wanted our children to see where we all come from. เพราะเราอยากให้ลูกๆของเราเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ไหน We wanted them to show where Nutrilite comes from. ก็อยากจะให้เขาเห็นว่าแล้วนิติไลเนี่ยผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยมาจากที่ไหน We wanted them to see how it's produced. และอยากให้เขาเห็นว่าเขาผลิตกันยังไง And we wanted them to see that it's nature only. และอยากให้เขาเห็นว่านี่มันมาจากธรรมชาติเท่านั้น That there's no chemical involved. ไม่มีสารเคมีปุ๋ยเคมีลงไปเลย And that is the only product which is produced without chemicals. และเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวที่ผลิตโดยไม่มีปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลง And we try to teach the children to be a product of their product. และพยายามให้ทุกคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ With the Amway business, we met our best friends. และในธุรกิจแอมเวย์นี้เองเราก็มีเพื่อนที่ดีที่สุด On this picture, you see Mr. Rich DeVos and his wife Helen. ในภาพนี้คุณจะเห็นลิชเดวอสและภรรยาคุณเฮเลน I got the same suit on. เอาว่าวัด I got the same suit. ไม่น่าเชื่อนี่ฉันใส่สูทตัวเดียวกันเลย Oh, still looks good. สูทไหมนี่มันคุณภาพดีจริงๆเลยนะ I tell you something, I said this in the car today. I said, I bought this suit in Germany. เนี่ยซื้อสูทนี้จากเยอรมัน And it was very expensive. มันราคาแพงมาก And you know, a few weeks ago, I looked inside. ๆและเชื่อไหมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วฉันก็มองข้างใน Do you know what it said? มันเขียนว่าอะไรรู้ไหม Made in Vietnam. ผลิตในเวียดนาม I surely could have bought it for 10% of the price. น่าจะซื้อที่เวียดนามราคาคงเหลือแค่ประมาณ 10% ของราคาที่เคยซื้อ If I had bought it in Vietnam. ถ้าซื้อที่ประเทศเวียดนาม But I tell you, it travels perfect. แต่ไม่สนใจทุกอย่างเพอร์เฟกต์ I can throw it in a suitcase. แล้วก็ซื้อกระเป๋าใบใหม่ก็ได้ Hang it up.
แล้วก็ดูมัน And it has no wrinkles. and no what No wrinkles. no wrinkle ก็ไม่เนี่ยเอามาจากกระเป๋าเสื้อผ้านะนี่ไม่มีรอยยับเลย It's very good silk. เป็นไหมที่ดีมาก I like it. ๆชอบมาก So, then next to Mr. Rich the Boss ๆนั่นคือ Rich the Boss is my very best friend Holly Chen and Barry Chi. และก็ Holly Chen และ Barry Chi Now, when I met those two people เมื่อพบกับสองคนนี้เนี่ย in Ada, Michigan, ที่เอดามิชิแกน they were little, maybe people say nothing special. และก็เป็นคนธรรมดาและหลายคนอาจจะบอกไม่มีอะไรพิเศษ They didn't speak one word of English, พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ but she was very clever. แต่เธอฉลาดมาก She was running away and brought a translator. ๆเขาก็ไปหาคนแปลมาจนได้ And they asked me a question. และเธอก็ถามดิฉันว่า They asked me if we would help them and if we would help them with training. ก็บอกว่าเนี่ยสามารถช่วยฝึกอบรมเธอได้ไหม If they could come to Germany with some of their people, ถ้าเกิดมาที่เยอรมันพร้อมกับเพื่อนๆจำนวนหนึ่ง and if we would take the time for them to learn. ก็จะใช้เวลาแล้วก็เรียนรู้จากเรา That was in Ada, Michigan. นั่นพูดคุยกันที่เอดามิชิแกน I said, of course. เราบอกได้เลย A week later when we got home, อีก1 สัปดาห์เราก็กลับไปถึงบ้าน I found a fax. แล้วก็ได้พบแฟกซ์ And that fax said, can we come next week และในแฟกซ์บอกว่าจะมาสัปดาห์หน้าได้ไหม with 36 people. กับคน36 คน A week later, a bus arrived at our place. อีก1 สัปดาห์ถัดมารถบัสก็มาถึงบ้านเรา 36 people from Taiwan มีคน36 คนจากไต้หวัน had flown to Frankfurt, บินไปที่แฟรงก์เฟิร์ต rented a bus, เช่ารถบัส and had come down to our place. มาที่บ้านเรา They spent 1 week in our village, แล้วก็ใช้เวลา1 สัปดาห์ที่นั่น and they went back แล้วก็เดินทางกลับ very excited. ตื่นเต้นมาก And you know, whenever you go to China, และทุกครั้งที่คุณไปที่เมืองจีน it's amazing. มันน่าตื่นเต้น There's not one person in China in the Amway business who doesn't know our picture and our face. ไม่มีคนจีนคนไหนในโลกแอมเวย์ที่เมืองจีนไม่รู้จักใบหน้าเรา I meet Chinese people all around the world. แล้วพบคนจีนทั่วโลก And they say, Peter Eva, Peter Eva, Peter Eva. นี่ไม่น่าเชื่อเลยปีเตอร์กับอีวา Because Holly Chen always tells everybody, เพราะฮอลลี่เฉินพูดกับทุกๆคนเลย whatever she is, ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น whatever she knows, ไม่ว่าเธอรู้อะไรหรือเป็นอะไร she has been learning from Peter and Eva. เธอเรียนรู้จากปีเตอร์และอีวา In the end of July, และในเดือนตุลา end of July, ในสิ้นเดือนกรกฎา before Amway invited us to Beijing for the opening of the Olympics, ก่อนที่แอมเวย์เนี่ยจะเชิญเราไปที่โอลิมปิกก่อนพิธีเปิดโอลิมปิก we went on a river cruise เราล่องเรือ on the Yangtze River, ที่แม่น้ำแยงซี and it was a beautiful cruise. โอ้มันเป็นการล่องเรือที่สวยมาก I liked it. ชอบมาก And on that Yangtze River cruise, ๆในการล่องเรือที่แม่น้ำแยงซีนั่นเอง every time we got off the ship, ทุกครั้งที่เราลงเรือขึ้นจากเรือ we had a problem. เราเจอปัญหา There were people, มีคน and they didn't know we were on the ship. เขาเนี่ยไม่รู้นะว่าเราอยู่บนเรือ But as soon as we got somewhere, our foot in a Chinese street, ทันทีที่เราลงไปเดินบนถนนของ people พื้ were นที่ตรง coming นั้ up น and said, "You Peter Eva, you Peter Eva." คนก็มาหาเรานี่คุณปีเตอร์อีวาใช่ไหม And sometimes I got very scared because I thought, I hope we don't get too much demonstration going on here. ฉันก็ไม่แน่ใจนี่ถ้าเกิดมารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยมันจะกลายเป็นม็อบขึ้นมาได้ Because Chinese have a habit. เพราะว่าคนจีนมีนิสัยอันหนึ่ง You see one Chinese, ถ้าคุณเจอคนหนึ่ง and from one Chinese, within seconds, นะถ้าเกิดเจอคนหนึ่งนะ you have 50. เดี๋ยวก็กลายเป็นกลุ่มคนขึ้นมา So, you know, a little thing, it was just
telling somebody, I'll help you, no problem. มันการพูดคุยกับคนคนหนึ่งบอกโอเคฉันจะช่วยเธอไม่ต้องห่วง The effect was so great. แต่ผลลัพธ์นี่มันโอ้โหสุดยอดมาก Something nobody could have expected. มันเป็นอะไรที่คนไม่สามารถจะจินตนาการได้เลย And we were so excited when Holly Chen made her 60 FAA points. และเราก็ตื่นเต้นมากเมื่อคุณโฮลี่เฉินเนี่ยทำคะแนน FAA ได้60แต้ม And of course I couldn't miss it. Of course we couldn't miss it going to Taipei. แน่นอนเราพลาดงานนี้ไม่ได้เราก็ไปที่ไทเป Celebrating together with Holly and Barry. เฉลิมฉลองกับโฮลี่เฉินแล้วก็แบริชิ The biggest success of the total Amway business. เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแอมเวย์ And knowing that really they're there because we started a long time ago with them. และยิ่งเรารู้ว่าเราเริ่มต้นกันนานมาแล้วที่เราได้พบปะกัน And it's a never-ending friendship. และเป็นมิตรภาพที่ไม่เคยลือลางเลย Older than 22 years. ใช้เวลา22ปี22 and never-ending. และไม่เคยสิ้นสุดเลย Now I have one problem with Chinese now. แต่ตอนนี้มีปัญหาใหม่ In the beginning, when I was in Taiwan or I met Holly, and she wears a lot of nice jewelry or jade, I had a habit of saying, "This looks really beautiful." ตอนที่เราไปไม่ว่าที่ไต้หวันหรือเจอแบริชีโฮลิเฉินเนี่ยเธอก็มักจะใส่เครื่องประดับนะแล้วก็อาจจะเป็นหยกเป็นอะไรเหล่านี้ดิฉันก็ชมบอกเนี่ยสวยงามมาก And before I looked, ๆและก่อนที่ฉันจะมองลงไป I had this present. ฉันก็ได้ของขวัญมาแล้ว It was the jewelry she was wearing 5 minutes before. ก็เป็นของขวัญที่เธอที่ใส่เมื่อกี้เนี่ยพอฉันชมเนี่ยเธอก็ถอดให้เลยเป็นของขวัญเลย I did one big mistake. ฉันก็ทำข้อผิดพลาดอันหนึ่งขึ้นมา Last year, Holly had a very nice dress on in Las Vegas. ก็ปีที่แล้วเนี่ยฮอลลี่เฉินเนี่ยก็ใส่ชุดสวยๆมากเลยที่ลาสเวกัส And I said, Holly, this looks really good. และก็ชมเธอว่านี่สวยมากๆเลย Yeah, now you must see Holly is a very tiny little lady. ก็เหมือนกับเป็นสาวน้อยเลยนะฮะ And she's surely slimmer than me. แล้วก็เธอเนี่ยเอวบางร่างน้อยกว่าฉันเยอะ I go to the airport. ฉันก็เดินทางไปสนามบิน Holly brings a big bag. ฮอลลี่ก็นำมาของขวัญใบใหญ่ What is in there? ทายซิอะไร Holly's dress. ชุดของเธอนั่นเอง Now I learned one thing. ตอนนี้เรียนรู้ได้อย่างหนึ่งละ My husband said, never say you like something. อย่า Don't เอ่ย say ปาก it looks good. อย่าเอ่ยปากนะว่าเธอชอบอะไรขึ้นมา So I kept my mouth shut this time. คราวนี้ละหุบปากเงียบเลย Now I have your crown ambassadors and Mr. Sak here. แล้วก็คุณวิโรจน์สิริพันธ์ที่เป็นครานบัสเตอร์แล้วก็พี่ศักดิ์เนี่ย We have been together in Taipei. เราก็ไปที่ไทเปด้วยกัน I did not say to Holly, this dress looks good. ดิฉันไม่ได้เอ่ยปากชมชุดของฮอลลี่เลย I learned my lesson. ฉันเรียนรู้บทเรียนของฉันแล้ว I thought. ฉันคิดว่าฉันเรียนรู้ I แล้วนะ kept my mouth shut. ฉันก็หุบปากเงียบ But if you really want to see it, go on YouTube. แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเห็นคุณต้องไปเจอมันจริง Go to YouTube.ๆ Go to YouTube ให้ไปที่ YouTube นะ You will find me. คุณจะพบภาพของดิฉัน And I'm having Holly's dress. ก็ถือชุดของฮอลลี่อยู่ I got it. Also, I kept my mouth shut. ฉันก็บอกแล้วเนี่ยจะหุบปากเงียบเนี่ย I thought I learned my lesson. ฉันคิดว่าฉันเรียนรู้ตัวเองแล้วนะ Because my husband said, don't ever say it's beautiful. อย่าห้ามเอ่ยปากชมเชียวแหละ Now I don't know what to do next because I really did what my husband said. ก็สามีก็เตือนแล้ว He said, keep your mouth shut. Don't say it's beautiful. ก็บอกแล้วอย่าชม So that didn't work. So you think of something new now. ตาเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว Now, but Holly is one of the most generous persons I've ever met in my life. แต่ฮอลลี่ก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเอื้อเฟื้อมาก I love her, and I love her husband. ๆก็รักเธอมากทั้งคู่นี้เลย Her husband speaks English now. ก็สามีของเธอตอนนี้ก็พูดภาษาอังกฤษ We can communicate. เราสื่อสารพูดคุยกันง่ายขึ้น And together, my husband and the couple, Holly Chen and Barry Chi, and us are friends forever. เราทั้งคู่นี้สองคู่นี้ก็เป็นเพื่อนตลอดกาล On this picture, you see as well. ในภาพนี้คุณก็จะเห็นว่า Oh, let's go back. On this picture, you see as well Esther and Leonard Kim.
ในภาพนี้คุณก็จะพบกับเอสเตอร์กับเลโอนาร์ดคิม I met these two as well in Ada, Michigan. ก็พบคู่นี้ที่เอดามิชิแกนเหมือนกัน We have broken all the records taking people to Ada. You bring what? We have broken all records of bringing people to Ada. เราก็มีนิสัยที่จะพาคนไปที่เอดา The most we ever brought was 5,000 people in 1 month. และจำนวนมากที่สุดแล้วที่เราเคยพาไปก็คือ 5,000 คนใน1 เดือน From Germany alone. จากเยอรมันเท่านั้นนะ 5,000 IBOs. นักธุรกิจ 5,000 คน Amway has not been able to do this themselves in all these years. Amway ยังไม่สามารถทำได้เองเลย But we did. แต่เราทำได้ And รวมทั้ง But the thing was, the Grand Rapids Press wrote afterwards an article. The Grand Rapids Press wrote an article in that month. ก็ในเดือนนั้นเองเนี่ยหนังสือพิมพ์ Grand Rapids เนี่ยก็ได้พูดถึง And they wrote that the Germans drank more beer in 1 month than they sell normally in 10 years in Grand Rapids. ก็ในที่หนังสือพิมพ์นั้นก็บอกว่าเนี่ยคนเยอรมันมาทีเดียวนะกินเบียร์ไปมากกว่าที่เขาขายกัน10 ปีเลย So we broke another record. มันก็เกิดเรื่องโด่งดังขึ้นมา Anyway, another time we were having 1,000 IBOs in Grand Rapids. อีกครั้งหนึ่งที่เรามีผู้จำหน่ายของเราประมาณ 1,000 คนที่ Grand Rapids. And at that time the Grand Plaza Hotel was completely full with our IBOs. There was no room. All the rooms were taken by our distributors. ในตอนนั้นเองเนี่ยทุกห้องในที่โรงแรมอเมริกันพลาซ่าเนี่ยเป็นพวกเราจองหมดเลย We had our children with us. เราก็พาลูกๆเราไปด้วย So we put them next door to another hotel. ก็อยู่ลูกเราต้องไปอยู่กับอีกโรงแรมหนึ่ง Because it was more important to have the distributors in the Grand Plaza Hotel. เพราะว่ามันสำคัญมากกว่าที่ให้ผู้จำหน่ายอยู่ใน Grand American Plaza. But every morning my husband and myself went over to the other hotel to have breakfast with our children. ทุกๆเช้าสามีกับดิฉันเนี่ยจะต้องไปอีกโรงแรมหนึ่งเพื่อกินข้าวเช้ากับลูก And one morning we met a nice couple there. ๆและในเช้าวันหนึ่งเราก็พบกับคู่หนุ่มสาวคนหนึ่งคู่หนึ่ง They were very humble. เป็นคนที่ถ่อมตัวมาก And they were asking if they could have a photograph with us. ก็ถามเราว่าเนี่ยอยากจะขอถ่ายรูปกับเราด้วย And they were from Korea. มาจากเกาหลี Very, very nice people. เป็นคนที่สุภาพน่ารักมาก And so we had the photograph. เพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายรูปด้วยกัน And then I asked them if they don't want to have breakfast with us. and what If they don't want to have breakfast with us. they don't want I asked them if they do want to. ฉันก็ถามเขาก็มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะ And of course they did. ก็เกิดก็ทานด้วยกัน From that breakfast, จากการทานอาหารเช้านั้น a big long friendship started. ก็เป็นการมิตรภาพที่ยืนยาวมาจนทุกวันนี้ They are the biggest crown ambassador in Korea. เขาก็เป็นมงกุฎทูตที่เข็มใหญ่ที่สุดธุรกิจโตที่สุดในเกาหลี They broke in 1 year alone more than 100 diamonds. ใน1 ปีเนี่ยกลุ่มนี้มีระดับเพชรมากกว่า100รหัส They have more than 365 diamonds. 365. ตอนนี้มีระดับเพชรอยู่ในนั้นเนี่ยมากกว่า365รหัส One for each day of the year. ก็เหมือนกับมี1ไดมอนด์ต่อ1วันใน1 ปี And when you come to his office, และเมื่อไปที่ออฟฟิศของเขา there's at least 10 Christmas trees standing there. 10 Christmas trees ก็มีต้นคริสต์มาสเนี่ยเต็มไปหมดเลย And they're all year round. เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นคริสต์มาสตลอดปี Not only at Christmas. ไม่ใช่แค่คริสต์มาส Because he says, เพราะว่าเขาบอกว่า Amway is like everyday Christmas. แอมเวย์ก็เหมือนกับเป็นวันคริสต์มาสทุกๆวัน And it's true. และเป็นความจริง Amway is like everyday Christmas. แอมเวย์ก็เหมือนกับมีวันคริสต์มาสคือวันที่มีความสุขทุกๆวัน We had spent a lot of time with Mr. Rich DeVos and Helen DeVos. เราใช้เวลาเยอะแยะหลายๆครั้งกับริชเดอวอสและภรรยาของเขาคือคุณเฮเลน When we started the business, you know, Amway was so small. ตอนที่เราเริ่มธุรกิจแอมเวย์เนี่ยธุรกิจแอมเวย์เล็ก So we started such a close relationship. ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความใกล้ชิดกันมาก And I think none of you will ever have this opportunity like we had. ก็เสียดายที่พวกเราในห้องนี้อาจจะไม่มีโอกาสเหมือนกับที่เรามี
And I think some of you would be very jealous. หลายคนในที่นี้ก็อิจฉาเราใช่ไหม And I see the new Crown ambassadors coming up at Founders Conference. เราก็พบว่าเนี่ยใน Founder Conference เนี่ยนะมีมงกุฎทูตรายใหม่เข้ามา And if they are very lucky, they get one picture with Rich. คนนั้นเนี่ยจะโชคดีมากๆถ้ามีโอกาสถ่ายภาพได้1ภาพกับ Rich DeVos And they're happy and thankful that they can have it. และก็จะต้องขอบคุณมากๆ And I think back the good old days when Peter and I were young in the business. ก็ยังนึกถึงวันเก่าๆที่ตอนเราเริ่มทำธุรกิจได้ไม่นาน How many times we stayed with Rich DeVos together. เราได้พบปะ Rich DeVos บ่อยๆ How often he was in our house. เขาก็มาที่บ้านเราบ่อยด้วย How often we were in his house. และเราก็ไปที่บ้านของเขาบ่อยด้วย Those are valuable memories. เนี่ยเป็นภาพความทรงจำที่มีคุณค่ามาก Memories you can never buy. และเป็นความทรงจำที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินเลย But memories which we'll never forget. และก็เป็นความจำที่คุณจะไม่ลืมความทรงจำที่ประทับใจ How many cups of coffee and tea were we drinking together? เราเนี่ยกินกาแฟกันต้องไม่รู้กี่ถ้วย How many times were we discussing the future of Amway? แล้วก็นั่งถกกันถึงอนาคตของธุรกิจ Amway How many times were we dreaming how big this business can be? และเราก็เฝ้าฝันกันตั้งแต่อีกครั้งว่าโอ้โหธุรกิจนี้จะใหญ่โตขนาดไหน And I will always remember the dream Rich DeVos had when he said, one day we will go into Russia. และก็จำได้เลยครั้งหนึ่งลิชวอร์ก็บอกวันหนึ่งเราจะขยายไปที่รัสเซีย You must imagine an American คุณต้องจินตนาการนะอเมริกัน dreaming about a country which is full of communism at that time. จินตนาการถึงประเทศที่เต็มไปด้วยคอมมิวนิสต์ And dreaming that Amway, a capitalistic company, would move into Russia. ที่เฝ้าฝันว่าธุรกิจเสรีแบบแอมเวย์เนี่ยนะจะโยกย้ายขยายไปที่รัสเซีย For Rich, it was one of those big dreams, bringing a big business สำหรับลิชวอร์แล้วนั่นคือฝันที่ใหญ่เป็นธุรกิจที่ฝัน to the ใหญ่ Russian มาก market. เป็นตลาดที่ใหญ่ And I remember the very opening of the Russian market. ดิฉันจำได้เลยตอนเปิดตลาดที่รัสเซีย We were there, เราไปที่นั่นด้วย but Rich DeVos couldn't come. แต่ลิชเดวอสมาไม่ได้ And I remember, and I said to my husband, I think I know how he feels. ฉันก็จำได้และฉันก็บอกสามีว่าฉันพอจะรู้สึกได้ว่าลิชจะรู้สึกยังไง How many times have we talked about Russia opening? ก็มีกี่ครั้งล่ะที่เราพูดถึงว่าจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วที่รัสเซีย And we were there. และเราก็ไปอยู่ที่นั่นแล้ว And then the company was trying to set up a telephone connection at least between Ada, Michigan and a big hall in Russia where the opening was taking place. เราจำได้นะเขาจะต้องเชื่อมต่อสายโทรศัพท์นะจากที่เอดามิชิแกนนะกับในที่ประชุมที่ตอนที่จะเปิดที่รัสเซีย And the telephone connection wouldn't work. wouldn't work No. แต่สายการเชื่อมต่อนี้ก็ไม่สำเร็จผล The technicians couldn't make it. นะทำมันไม่ได้ I had a mobile. แต่ฉันก็มีมือถือ I had a microphone. แล้วก็มีไมโครโฟน I called Rich. ฉันก็โทรหาลิชเดวอส You should have seen the hall. ลิชเธอน่าจะได้มาเห็นการประชุมตรงนี้ And later on, when the next founders conference came, และในการประชุมครั้งต่อมานะ Rich was taking me in his arms และลิชก็กอดดิฉัน and said this was the most special moment for him to be able to talk to the Russian people at the opening of Russia. ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยพิเศษมากๆเลยที่ลิชมีโอกาสได้พูดกับผู้นำหรือประชาชนชาวรัสเซียเกี่ยวกับธุรกิจนี้ And now it's the young generation that is David and his son Frederick. และก็นี่เป็นเจเนอเรชันที่สองก็คือเดวิดและลูกชายของเขา Now David has known Rich DeVos since he was a little boy. เดวิด Yeah. ก็เดวิดคนนี้เนี่ยก็รู้จักลิชวอสตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็ก And when we were in USA, in Ada, Michigan last year in June for the top 4 meeting, ก็ปีที่แล้วที่เราไปที่เอดานะครับไปงานท็อป4ในเดือนมิถุนายน and the ones of you who have been with us, และหลายๆคนในที่นี้ก็ไปกับเราด้วยที่นั่น you have seen little Frederick up on stage และคุณก็เห็นลูกชายของเดวิดเนี่ยคนนี้อยู่บนเวที next to Rich DeVos. ยืนข้างๆลิชเดวอสเลย But you know, it was funny. Little Frederick said to me already a whole week before, และเด็กหนุ่มคนนี้ก็บอกก่อนล่วงหน้าตั้งหลายสัปดาห์ว่า Grandma, คุณย่า you do know Rich DeVos. คุณย่ารู้จักลิชเดวอสใช่ไหม Grandma, I would like to meet this man. คุณย่า
ผมเนี่ยอยากจะรู้จักชายคนนี้จังเลย Do you think you could make that possible? คุณย่าคิดว่าจะทำให้เป็นไปได้ไหมเนี่ย And I said, Grandma, บอกว่าคุณย่าครับ my daddy says you can make the impossible possible. คุณพ่อบอกว่าคุณย่าจะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ And I said, Frederick, ฉันก็บอกว่า I will have you talk to Rich DeVos. นอกจากจะแนะนำให้พูดคุยกับริชเดวอร์เลย And then Frederick was sitting next to Rich DeVos in the front row. แล้วก็นั่งกับริชเดวอร์ในแถวหน้าเลย And it was so funny watching those two. and what Watching Rich DeVos and Frederick. แล้วก็นั่งดูริชเดวอร์กับเฟเดริกเนี่ย Like if they had been friends forever. เหมือนกับเป็นเพื่อนรักกันตลอดกาลเลยเนี่ยคุยกันอยู่ A lot of you people might think หลายคนก็คิดว่า we have always been confident. That we have always been very confident. หลายคนคิดว่าเนี่ยดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นอยู่ตลอดเวลา That we never have problems and never have doubts. เราไม่เคยมีข้อสงสัยเลยกังวลใจเลยหรือเปล่า Unfortunately, that's not true. ขอโทษนะครับมันไม่เป็นความจริง There have been many times in my career with Amway มีหลายครั้งที่เราอาจจะมีปัญหา that I was not sure whether we can do it. เราก็ไม่แน่ใจว่ามีอย่างเงี้ยจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า And I have this picture in our house, very big. และเรามีภาพนี้ใหญ่มากๆที่บ้านเรา We have it in the mountain house and the other house and in the office. เรามีบ้านอยู่ที่ในเมืองและมีออฟฟิศด้วยและมีบ้านอยู่บนเขาด้วย And every time I get my doubts, และทุกครั้งที่เรามีข้อสงสัย I look at this picture. ก็จะมองที่ภาพนี้ Because at that picture, Rich DeVos said to me, เพราะในภาพนี้ลิชเดวอสกระซิบกับฉันว่า Eva, you can do it. ผ่านไหม Eva, you can do it. อีวาคุณทำได้ So I look at it and I say, okay, Rich believes. ฉันก็ดูภาพนี้แล้วว่าโอเคทำได้ I believe. ฉันเชื่อ So we'll do. ก็ทำลงไป And I think everybody needs a hero. ฉันเชื่อว่าแต่ละคนจะต้องมีฮีโร่ในดวงใจ Everybody needs somebody who believes in them. แต่ละคนจะต้องมีคนหนึ่งที่เชื่อในตัวเขา Whether it's your sponsor or your upline. จะเป็นผู้สปอนเซอร์หรือจะเป็นอัพไลน์ก็ตาม You need somebody who believes that you can do it. คุณจะต้องมีใครบางคนที่เชื่อว่าคุณทำได้ You need somebody who tells you you can do it. คนบางคนที่จะบอกคุณว่าคุณทำได้ And for us, my hero was always Rich DeVos. และสำหรับตัวดิฉันเองฮีโร่ของดิฉันก็คือ Rich DeVos เสมอ And the people you sponsor need somebody who tells them you can do it. และคนที่คุณสปอนเซอร์มาเขาต้องการคุณนั่นแหละเป็นคนบอกเขาว่าเขาทำได้ So it's the most important thing you can do. และนี่คือสิ่งสำคัญมากๆที่คุณสามารถทำได้ Encourage your downlines. ให้กำลังใจดาวน์ไลน์คุณ Encourage new ones. ให้กำลังใจคนใหม่ Tell everybody you can do it. ๆ และบอกแต่ละคนว่าคุณทำได้ We have spent so many trips with Rich and his wife Helen. เราก็ไปเดินทางท่องเที่ยวกับลิชวอตกับเฮเลนมากมาย We have been on every boat and ship Amway has. เราอยู่บนเรือของทุกๆลำที่แอมเวย์มี But this is one picture of a ship. นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งบนเรือ Which is probably one of the most important pictures to me. เป็นภาพที่สำคัญมากๆสำหรับดิฉัน This gentleman is J. Van Endel. ท่านคนนี้ก็คือเจแวนแอนเดล It is the very last picture we were able to make. เป็นภาพค่อนข้างจะภาพสุดท้ายที่เราได้ถ่ายรูปกัน He died on Parkinson disease. เขาตายเพราะโรคพาร์กินสัน And to me, he was like my father. สำหรับดิฉันแล้วเขาก็เหมือนคุณพ่อ And without him, none of us would be here. ถ้าไม่มีเขาพวกเราจะไม่เกิดขึ้นเลย He was a genius. เขาเป็นอัจฉริยะมาก Working in the background. ทำงานอยู่เบื้องหลัง Rich always being up in the front. ริชมักจะอยู่ข้างหน้าเสมอ But without Mr. J. Van Endel, แต่ถ้าไม่มีเจแวนแอนเดล this business wouldn't exist. ธุรกิจนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลย With Amway, we have been on so many limousines. สำหรับแอมเวย์แล้วเรามีลิมูซีนรับอยู่เรื่อย That every time we come to Ada, Michigan, ทุกครั้งที่เราไปที่เอดามิชิแกน they pick us up in the biggest limousines ก็นำลิมูซีนคันใหญ่มารับเราอยู่เรื่อย and take us to the Grand Plaza Hotel. และพาไปที่โรงแรมแอมเวย์แกรนด์พลาซ่า We have been on many Amway jets. เรานั่งเครื่องบินเจ็ตของแอมเวย์หลายครั้ง
We have been with Amway on many helicopter flights. แล้วก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ของแอมเวย์อยู่เรื่อยๆหลายๆครั้ง We have been through Amway and with the money of Amway on many cruise ships. แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญหลายๆครั้งจากแอมเวย์ Through Amway, we drive very beautiful cars. เพราะแอมเวย์เราได้ขับรถดีๆ We have a very beautiful house. แล้วก็มีบ้านที่สวยงาม We have a beautiful winter home. และก็เป็นบ้านพักฤดูหนาวของเรา I love to go skiing. ฉันเนี่ยชอบเล่นสกีมาก With Amway, we have been to the Olympics. เพราะแอมเวย์นั่นเองเราถึงมีโอกาสไปที่โอลิมปิก Now that's the Olympic Games in '96 in Atlanta. นั่นเป็นโอลิมปิกเกมที่แอตแลนตาในปี 1996 We have been only a few weeks ago in Beijing. และโอลิมปิกที่ปักกิ่ง At the opening ceremony. and what At the opening ceremony. ในพิธีเปิดโอลิมปิกเลย Some people saw us on television. บางคนก็เห็นเราทางทีวีด้วย And some people said, you must be very famous. บางคนก็บอกคุณต้องมีชื่อเสียงมากแน่ I said, yeah. ๆเราก็บอกใช่ But I wouldn't be without Amway. แต่จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีแอมเวย์ Now there's more Olympics coming up. และก็เมื่อมีโอลิมปิกมาอีกแล้ว There's one coming up in London. และเดี๋ยวก็จะมีที่ลอนดอน There's coming up one in South Africa. และอีกทีก็ในเซาท์แอฟริกา Do you want to be there? คุณอยากจะไปที่นั่นไหม You can be there. คุณไปที่นั่นได้จริงๆนะ If you can imagine that you're going to be there. ถ้าเกิดคุณเติบโตในแอมเวย์ It's not only for old people like Peter and me. ไม่ใช่แค่คนแก่เนี่ยปีเตอร์กับอีวา The opportunity is equal for everybody who can imagine. โอกาสนี้มันเสมอกันสำหรับทุกคนที่จินตนาการตัวเองได้ With Amway, we had been to Formula 1 racing, to racing of Formula 1. ก็สำหรับจากแอมเวย์เองเราก็มีโอกาสได้ไปดูการแข่งรถฟอร์มูล่าวัน In Monte Carlo. ที่มอนติคาร์โล Most people can only see things like that on television. หลายๆคนได้มองแค่ผ่านทีวีเท่านั้น But we have been there. แต่เราไปที่นั่นจริง First class. ๆ First Class Best hotel. ในโรงแรมหรูสุด Best tickets. ในตั๋วที่ดีที่สุด We have been with very famous people. เราได้พบคนที่มีชื่อเสียงมากมาย Now this is Asafa Paul. นี่คืออาซาฟาพาวเวล He is the fastest man in the world. เป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก He can run 100 meters in less than 10 seconds. เขาวิ่ง100 เมตรในระยะเวลาต่ำกว่า10 วินาที He takes Nutrilite, double X. เขาทาน Double X We have been with Ronaldinho. และก็โรนัลดินโญ่ Then he's one of the nicest football stars. นี่เป็นซุปเปอร์สตาร์ทางฟุตบอล He comes from Barcelona. ก็ไปที่บาร์เซโลนา Actually comes out of Brazil, but he plays for Barcelona. เขาเล่นให้ทีมบาร์เซโลนา And remember the second picture นี่เป็นอีกภาพหนึ่ง from the beginning. The second picture in 1976. Eva in 1976. ก็นี่เป็นภาพในปี 1976 นะเป็นภาพที่สอง That little girl. เนี่ยเด็กสาวคนเล็ก If somebody would have told me in 1976 when we started the business ๆถ้ามีใครบอกดิฉันว่าเนี่ยตอนที่ท่านเนี่ยเริ่มธุรกิจในปี 76 นะ that one day ทราบว่าสักวันหนึ่ง I will be in the White House in Washington in USA ฉันจะมีโอกาสเข้าไปที่ทำเนียบไวท์เฮาส์ของอเมริกาที่วอชิงตัน I will have dinner with Barbara Bush the president's wife in Washington จะมีโอกาสรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกับบาร์บราวูชภรรยาของประธานาธิบดีที่วอชิงตัน I would have said you crazy ฉันจะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยบ้าไปแล้ว But the impossible is possible in the Amway business แต่ในธุรกิจแอมเวย์อะไรที่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นจริงสักทีทุกที We were in the White House twice เราเคยไปเข้าไปที่ทำเนียบขาว2 ครั้งแล้ว We had dinner with Barbara Bush ทานอาหารเย็นกับบาร์บราวูช And you think we have been together with many famous people เราได้พบปะกับผู้คนที่มีชื่อเสียงมากมาย But let me show you the two most important people in our lives นี่คือ2 คนที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตเรา This is my mom and my dad นี่คือคุณพ่อและคุณแม่ของดิฉันค่ะ And without those two And without these two we would never be what I am
ก็ถ้าไม่มีสองท่านนี้ก็คือไม่มีเรา And I'm very thankful that the Amway business gave us the opportunity to give to our parents more than they could have ever had before. และก็ขอบคุณแอมเวย์ที่มีโอกาสให้เราเนี่ยได้ตอบแทนพระคุณอย่างมากที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ We were together a big family. เรามีครอบครัวที่ใหญ่ In good days as well as in bad days. เราอยู่กับครอบครัวของเราไม่ว่าเป็นวันที่ดีหรือวันที่ไม่ดี We were having many good times when they were in good health. เราอยู่ด้วยกันทั้งที่ช่วงที่มีความสุขภาพดี And they could stay with us when their health was not so good. และก็ไม่ว่าจะสุขภาพไม่ดีก็ตาม And when my husband's father died, when Peter's father died, และในวันที่คุณพ่อของคุณปีเตอร์เนี่ยเสียชีวิต his mother moved in with us as well. และคุณแม่ก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านเรา So for a long period of time, for nearly 26 years, I had 3 elderly gentlemen and ladies living at our house. ในตลอดระยะเวลาประมาณ26ปีเนี่ยเราก็มีผู้สูงอายุคือคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย3คนอยู่ที่บ้านของเรา It probably was the best time of their lives. เพื่อให้ได้มีช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของท่าน And then we had a new generation. เอาแหละก็มีรุ่นใหม่ออกมา In 1982, our son Danny was born. Danny ในปี 82 เนี่ยแดนนี่ลูกชายรุ่นใหม่ของเราก็เกิดขึ้น And my husband was a wonderful father. และคุณพ่อเนี่ยคุณปีเตอร์ก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักมาก But you can be a wonderful father if you have no stress. ๆและถ้าเกิดคุณจะเป็นคุณพ่อที่ดีไม่ได้ถ้าเกิดคุณไม่มี If you have no financial problems. ถ้าเนี่ยคุณจะเป็นคุณพ่อที่ดีถ้าเกิดไม่มีปัญหาทางการเงิน And if you have time. และเมื่อคุณมีเวลาคุณไม่มีความเครียด My husband is a wonderful grandfather. คุณปีเตอร์ก็เป็นคุณตาที่น่ารักมากๆ That is Susan's youngest daughter. นี่คือลูกคนเล็กของซูซาน She is very beautiful. น่ารักมาก And she loves her grandpa. ๆและรักคุณตาคนนี้มาก My mom was taking care that music was staying on in all the family. ๆและคุณแม่ของดิฉันก็ดูแลลูกๆในครอบครัวหลานๆเหล่านี้ She was the reason for Michelle to get really interested in music. และก็คุณยายเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้ลูกเนี่ยสนใจในเรื่องการดนตรี She was teaching her to play the piano when she was 3 years old. Play grand piano Play piano when she was only 3 years old. ก็เนี่ยคุณยายเนี่ยเป็นคนสอนให้ลูกๆหลานๆเหล่านี้เล่นเปียโนตอนอายุ3 ขวบเอง And together we always were had lots of happy ceremonies. แล้วก็ในครอบครัวเมื่อเรารวมตัวกันก็มักจะมีเรื่องราวความสุขเสมอ Without the Amway business, we would not have our youngest generation. ถ้าไม่มีแอมเวย์เราก็ไม่มีเจเนอเรชันถัดมา In the middle, you see Danny born in 1982. เนี่ยครับตรงกลางนี่คือแดนนี่ในปี19ที่เกิดปี82 The boy on the outside is Stephen, our little baby. แล้วก็ถัดคนข้างๆก็สตีเฟนลูกคนสุดท้าย He is 24 years old. อายุ24 ปี And on this side, you see Michelle. แล้วก็ทางซ้ายก็เป็นมิเชล She is turning out to be a very nice singer. ก็เป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้เพราะมาก She's been singing at many functions. ๆได้ร้องเพลงในที่ประชุมต่าง She's been singing in Thailand as well. ๆและในเมืองไทยในงานท็อปโฟก็ได้ร้องเพลงให้เราฟัง She's been singing at the Olympic Stadium in Seoul. อินโซลก็ได้ไปร้องเพลงที่โอลิมปิกสเตเดียมที่กรุงโซลด้วย But best of all, แต่ดีที่สุดก็คือ she will be a diamond this year. จะเป็นระดับเพชรในปีนี้ค่ะ Now this is all our family. นี่คือครอบครัวของเรา And we have been taking all our children to every place around the world. พาลูกๆของเราเนี่ยไปทุกๆที่ในโลกนี้ And you should ask yourself, would you like to take your children to Disney? คุณน่าจะถามตัวคุณเองนะคุณน่าจะพาลูกๆของคุณไปที่ดิสนีย์แลนด์ Would your children like to go to Hawaii? ลูกๆของคุณอยากจะไปที่ฮาวายไหม Would it make you happy to see them on the islands of Hawaii? ก็น่าจะมีความสุขมากเลยถ้าจะไปที่หมู่เกาะฮาวาย With Amway, I started running marathons for Amway. With Amway, I started being a product of the products and started running marathons for Amway. ก็เนี่ยเพราะแอมเวย์เนี่ยก็เพราะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนี่ยตอนนี้ก็เลยสามารถวิ่งมาราธอนเพราะแอมเวย์ My husband was 58 years old when he was running his first marathon. สามีของดิฉันอายุ68นะตอนที่เริ่มวิ่งมาราธอน
We do many walks together with our IBOs. เราเนี่ยเดินท่องป่าอย่างเงี้ยครับกับ IBO ผู้จำหน่ายเราเนี่ยหลายครั้ง And we're always happy when we finally finish a goal. and what We're always very happy when we finally finish some goals. แล้วก็เมื่อเราเนี่ยมีความสุขมากเลยเวลาเราประสบความสำเร็จที่ตั้งเป้าหมายและสำเร็จได้ That is our first trip to Russia. นี่คือการไปรัสเซียครั้งแรก And if you look at that horrible house in the back, นั่นคือบ้านนะเห็นบ้านไหมเก่ามาก that is David's house in Russia. นั่นคือบ้านของเดวิดในรัสเซียลูกของเรา Because when David moved to Russia, เพราะวันที่เขาย้ายไปที่รัสเซีย 12 years ago, 12 ปีที่แล้ว from a very beautiful house in Germany, เราเนี่ยมีบ้านที่สวยงามกว่านี้มากในเยอรมัน I said we could have surely afforded a very beautiful house. แน่นอนเราสามารถที่จะจ่ายเงินซื้อบ้านหลังใหญ่และดีกว่านี้ได้ But I always said, David, if you really want a big house in big business in Russia, เราก็บอกเดวิดว่าถ้าอยากจะมีธุรกิจที่ใหญ่มากอยู่ในรัสเซียนะ you must understand the Russian mentality. คุณจะต้องเข้าใจว่าคนรัสเซียคิดยังไง You must not only be able to speak the language. คุณจะต้องพูดภาษาของเขา You must understand their feeling. คุณจะต้องรู้ความรู้สึกของเขา You must understand what they need. คุณต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร And you must understand how they live. และต้องรู้ว่าเขาอยู่อาศัยกันยังไง And I said, David, the only way how you learn, มีทางเดียวที่คุณจะเรียนรู้นี่ได้สิ่งเหล่านี้ได้ you have to live like the Russians. คุณจะต้องอยู่อาศัยเหมือนคนรัสเซีย I'm sure he was not excited in the beginning. แน่นอนตอนนั้นเชื่อว่าเขาคงไม่ตื่นเต้นหรอกคำพูดอันเนี้ย His wife, Susanna, ซูซาน่าเนี่ยลูกภรรยาของเขา went to Russia as well ก็ไปที่รัสเซียด้วยกัน from Germany จากเยอรมันนั่นแหละ with a 4-month-old baby. With her 4-month-old baby. ก็มีลูกเนี่ยอายุ4 เดือน They were waiting in Russia for Amway to open ก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่แอมเวย์จะเปิดที่รัสเซีย for nearly 10 years. ตั้งเฝ้ารอถึงประมาณ10 ปี And when Russia finally opened, และเมื่อไทยที่สุดก็เปิดขึ้นมาได้ I knew it was worth every second of it. Waiting was worthwhile every second. แล้วก็อยู่ว่า Waiting for the opening of Amway Russia was worthwhile. การเฝ้ารอถึง10 ปีนั้นก็มีคุณค่าคุณประโยชน์มาก Today, ๆในวันนี้เอง Amway Russia is not even 3 years old. ตอนนี้แอมเวย์ที่รัสเซียเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง3 ปีดี We have 2 crown ambassadors in Russia. เรามีมงกุฎทูต2 คนแล้ว We have 100 diamonds in Russia. มีระดับเพชรเป็น100แล้ว And we're excited that we will hit more than $1 billion this year in Russia. A volume More than $1 billion. volume ก็ ยอดธุรกิจขององค์กรของเราเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐแล้ว It took Amway USA nearly 25 years when they started to hit the first billion. ต้องใช้เวลาประมาณ20 ปีของประวัติของแอมเวย์ที่อเมริกาถึงจะได้ยอด 1,000 ล้านเหรียญแรก And we are doing the same amount Amway Ada whole worldwide did after 25 years. We're doing that after 3 years in Russia. เราใช้เวลาสร้างธุรกิจด้วยยอดขนาดเดียวกันที่รัสเซียใช้เวลาแค่ประมาณ3 ปีเทียบเท่ากับแอมเวย์ทั่วโลกตอนนั้นใช้เวลาถึง25 ปี This is our little boy Frederick now in Russia. นี่คือหลานคนตัวเล็กนะเฟเดริกในรัสเซีย It is very cold in Russia. มันหนาวมาก It can easily get 40 minus. 40 minus ก็อุณหภูมิลบถึง-40 องศาได้เลย And I said tonight we are going to Moscow and afterwards to very close to Siberia. เราก็บอกเราจะไปที่มอสโกนะซึ่งมันอยู่ใกล้เรียกว่าส่วนที่เป็นเรียกว่าไซบีเรียมาก In Siberia we have snow already. There is snow already now. ก็ที่ไซบีเรียเนี่ยนะมีแต่หิมะเลย Amway can only deliver products to Siberia until the end of September. แอมเวย์เนี่ยสามารถส่งสินค้าทางรถบรรทุกเนี่ยไปถึงไซบีเรียเนี่ยจนกระทั่งสิ้นเดือนเซปเทมเบอร์ก็คือกันยาเท่านั้น No trucks can get there anymore in October till March. และตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนมีนาปีถัดไปเนี่ยไม่สามารถขับรถบรรทุกไปที่นั่นได้เลย The roads are so bad. The roads are so bad. และที่ถนนเนี่ยใช้ไม่ได้
and so cold and so much snow และมันหนาวมากมีหิมะเต็มไปหมด that they cannot deliver. เพราะฉะนั้นเขาจะส่งสินค้าไปอีกไม่ได้เลย So they deliver in a warehouse into Siberia up till September. เขาก็จะบรรจุคลังสินค้าไปจนกระทั่ง And เดือน with กัน all ยา hope, they delivered enough products to last till March. แล้วก็ต้องคาดเดาว่าต้องใช้สินค้ามากพอสต็อกไว้มากพอจนถึงเดือนมีนาเลยนะ Now imagine I'm having this beautiful suit on today. เนี่ยดิฉันมีสูทสวยงามวันนี้เนี่ยนะ Tomorrow I meet David. พรุ่งนี้เช้าจะไปเจอเดวิด In another 16 hours. ในอีก16ชั่วโมงถัดไป And in 16 hours I'm going to wear a fur coat. และฉันจะต้องสวมเสื้อกันหนาวขน Boots สัตว์ still here. แล้วก็สวมรองเท้าบูท A fur hat. แล้วก็สวมหมวกหนา And it's going to be cold. และมันจะต้องหนาวมาก That's Russia. ๆนั่นคือรัสเซีย That's like this. It's like this picture. มันจะเป็นภาพแบบเดียวกันนี้แหละ Snow and ice. นะเป็นหิมะแล้วก็น้ำแข็งทั้งนั้น A lot of you will ask yourself, what means Amway to us? หลายๆคนอาจจะถามว่าแอมเวย์เนี่ยมีความหมายกับคุณยังไง Does Amway mean to us going on big meetings? แอมเวย์ก็คือทำให้เราได้ไปในที่ประชุมใหญ่ๆเยอะแยะ Does it mean 10 years ago we started paying money to places in Vietnam? 10 ปีที่แล้วนู้นเราเริ่มจ่ายเงินให้กับองค์กรห At a period นึ่ of ง time when we had no ideas that Amway would ever open. และเราก็ไม่เคยจินตนาจ่ายเงินให้องค์กรหนึ่งที่เวียดนามแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าแอมเวย์จะเปิดที่เวียดนาม 8 weeks ago we went and visited what the company did with that money. ในไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วนี้เรามีโอกาสได้ไปแล้วก็รู้ว่าเขาใช้เงินเรายังไง We visited the families we are supporting in the middle of nowhere. เราได้ไปพบกับครอบครัวหลายๆครอบครัวที่เราได้ซัพพอร์ตเขาในที่ที่เราไม่รู้จัก And we saw the school they are building for 100 students. เราได้เห็นโรงเรียนสำหรับเด็กถึง100คน With the money we gave to them. ด้วยเงินที่เราให้เขาไป Amway to us means going to Russia. แอมเวย์สำหรับเราหมายถึงการไปที่รัสเซีย Supporting a children's home of very handicapped children. ได้มีโอกาสบริจาคเงินช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่พิการด้วย And giving our diamond bonus to Russian children. และเราก็พาระดับเพชรของเราไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าพิการเหล่านี้ Children who need it much more than we do. เด็กเหล่านี้ต้องการมากกว่าที่เรามี Amway to us means giving more than $100,000 to Operation Smile in Thailand. และแอมเวย์สำหรับเราก็คือการบริจาคเงินมากกว่า100,000 เหรียญสหรัฐให้กับ Operation Smile ในเมืองไทย And helping children to live a better life. และช่วยให้เด็กๆมีชีวิตที่ดีขึ้น Amway to us meant as well going to Saigon. แอมเวย์หมายถึงว่าเราได้ไปที่ไซงอน Together with some of our downlines. เพื่อไปพบกับดาวไลน์ของเรา Our leaders. ผู้นำของเรา Visiting an orphan's home. ไปพบกับเด็กกำพร้า Of the most handicapped children I've ever seen in my life. และเป็นเด็กกำพร้าที่พิการและน่าสงสารที่สุดเท่าที่ดิฉันเคยพบในชีวิต Amway to us means being able to help. แอมเวย์สำหรับเราก็คือเราได้ช่วยเหลือผู้คน It means helping people and helping children to live a far better life. เราได้ช่วยชีวิตผู้คนและชีวิตเด็กๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเป็นโอกาส Amway to us meant แอม as เวย์ well หมายถึง being able to give everything to our parents. สามารถให้สิ่งต่างๆกับพ่อแม่เรา Having ได้ them with us all the time. อยู่กับท่านตลอดเวลา This picture is taken in June. นี่ถ่ายรูปในเดือนมิถุนา About 2 weeks before my mom died. 2 สัปดาห์ก่อนคุณแม่ของดิฉันเสียชีวิต She was 95 years old. อายุ95 ปี And probably the last 30 years were the best years of her life. และก็ใช้เวลา30 กว่าปีสุดท้ายของเธออย่างดีที่สุด She had กับเรา a family around her all the time. บ้านมิ She had the family around her all the time. ก็มีลูกๆหลานๆอยู่รอบตัวเธอตลอดเวลา I had no boss who would tell us when to go and when not to go. ก็ไม่มีเจ้านายบอกเราว่าตอนไหนไปได้ไปไม่ได้ We were free to take care of them all the time. เรามีอิสระที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่ตลอดเวลา And maybe you understand หวังว่าคุณคงจะเข้าใจ why we can smile. ว่าทำไมเราถึงยิ้มได้ When we go to bed at night, และเมื่อเราไป we're thankful.
เมื่อเรานอนในค่ำคืนนี้เราก็รู้สึกขอบคุณว่าขอบคุณ to make the life of people better. ว่าช่วยให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น And I wish for every one of you และก็หวังว่าทุกคนในที่นี้ that you will understand ว่าคุณจะเข้าใจเรา that you're having much more in your hands than earning money. ว่าคุณเนี่ยมีอะไรมากกว่าการมีรายได้ You have the chance of changing not only your life, คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไม่ใช่ชีวิตคุณเท่า but นั้น the life of thousands of people. ว่าชีวิตของผู้คนเป็นร้อยเป็นพัน Just use it. ใช้มันเถอะ Make your decision. ตัดสินใจ You can do it too. คุณก็ทำได้จริงๆคุณก็ทำได้ขอบคุณค่ะ